นับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับทางช่องวัน31กับผมทินโชคกมลกิจนะฮะคุณผู้ชมแน่นอนประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดณตอนนี้ก็คือเรื่องของประกันสังคมผมเชื่อว่าประเด็นนี้นะฮะก็ไปโดนใจประชาชนในหมู่กว้างอย่างกว้างขวางเลยนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ต้องส่งเงินทุกเดือนให้กับสำนักงานประกันสังคมนะฮะในการบริหารเงินของเราโดยเราไว้ใจให้สำนักงานนั้นบริหารเงินออกมาให้ได้ผลประโยชน์ที่สูงที่สุดแต่ก็มีบางกิจกรรมหรือบางนโยบายออกมานะฮะที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าเดี๋ยวก่อนนะเงินที่เราจ่ายสมทบไปนะทุกๆเดือนเนี่ยแหละครับมันคุ้มค่าหรือไม่คุณผู้ชมติดตามรายการถกไม่เถียงเพราะตลอดสัปดาห์นี้นะครับเราจะแตะเรื่องประกันสังคมและจะเจาะลึกขยี้ขยายประเด็นประกันสังคมให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพราะนี่คือเงินของผู้ที่จ่ายเงินทุกท่านไม่ใช่เฉพาะแค่น้องๆทีมงานพี่ๆทีมงานของผมนะครับทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจ่ายเงินให้กับสำนักงานประกันสังคมติดตามเพราะว่าเราจะมีผู้ที่รู้ลึกรู้จริงมาขยายประเด็นให้ชัดแจ้งไปเลยนะครับและวันนี้แขกรับเชิญของผม2ท่านก็จะมาขยายประเด็นเรื่องนี้เช่นเดียวกันผมขออนุญาตท่านแรกก่อนนะครับท่านผู้นี้แน่นอนฮะเรื่องของคอร์รัปชันท่านไม่เอานะและเรื่องนี้ถามว่าสำนักงานประกันสังคมมีคอร์รัปชันหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมทราบอยู่แก่ใจแต่วันนี้นะฮะคุณหมอท่านนี้มานั่งอยู่ในรายการเพื่อที่จะมาชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าถ้าเป็นประเด็นสำนักงานประกันสังคมท่านจะแก้ปัญหาภายในอย่างไรถ้าท่านได้มีโอกาสมาบริหารงานนะครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยพักดีนะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครับส่วนขวามือของผมนะครับนักวิชาการอิสระฝีปากกล้าและมีข้อมูลด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับสำนักงานประกันสังคมนะครับขอต้อนรับครับอาจารย์ศิโรจน์คล้ามไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงคุณผู้ชมฮะที่ชมรายการอยู่ตอนนี้โหวตกันเข้ามาได้นะครับทำไมเราถึงตั้งคำถามว่าคุณสนใจจะกาโหวตโนหรือไม่ทำไมเราถึงตั้งคำถามนี้ก็เพราะว่าล่าสุดฮะคุณสนธิลิ้มทองกุลประธานที่ปรึกษาสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์และนักเคลื่อนไหวทางการเมืองประกาศจุดยืนชัดเจนชวนทุกคนโหวตโนแต่หากใครกลัวคะแนนทิ้งน้ำแล้วก็ให้โหวตให้คุณหมอวรงค์ฮะพรรคไทยพักดีเบอร์ 29ซึ่งโพสต์นี้เป็นโพสต์ของอาจารย์ปานเทพพูดถึงคุณสนธินะฮะเอาโพสต์ขึ้นมานี่ฮะอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ท่านเขียนไว้อย่างนี้ครับเช้านี้สนธิลิ้มทองกุลประกาศจุดยืนโหวตโนแต่หากใครกลัวคะแนนทิ้งน้ำให้โหวตให้หมอวรงค์พรรคไทยพักดีเบอร์ 29ไว้ใจได้คนเดียวคุณคิดเห็นอย่างไรอาจารย์ปานเทพโพสต์ไว้อย่างนี้ปรากฏว่าเช้านี้เองครับใช่ไหมคุณหมอเช้านี้มีภาพใช่ไหมฮะเช้านี้คุณหมอวรงค์ไปขอบคุณคุณสนธิลิ้มทองกุลอย่างนี้ฮะตามนี้แหละฮะเช้าวันนี้วันที่27มกราคมผมไปขอบคุณคุณสนธิลิ้มทองกุลที่ให้การสนับสนุนผมหมายเลข29บัตรสีชมพูที่บ้านพระอาทิตย์คุณผู้ชมครับวันนี้คุณหมอวรงค์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วถามตรงๆเลยฮะคุณหมอครับเหมือนคุณหมอจะไม่ใช่เป็นตัวเลือกหลักหรือเปล่าเหมือนเป็นตัวสำรองหรือเปล่าทางหนีทีไล่แบบนี้ถ้าสมมติเกิดไม่รู้จะโหวตใครโหวตให้หมอวรงค์แล้วกันนะฮะคุณหมอรู้สึกไงฮะกับโพสต์ที่คุณกับสิ่งที่คุณสนธิพูดแล้วโพสต์ของอาจารย์ปานเทพในทางการเมืองแล้วไม่ทราบว่าไม่รู้ว่าที่มาที่ไปจะเป็นยังไงแต่ถ้ามีคนที่มีอิทธิพลหรือว่ามีเป็นอินฟูใหญ่ที่สามารถโน้มน้าว FC ได้นะทุกคนท่านดีใจฮะไม่ว่าจะเป็นใครถ้าบอกยังไงก็แล้วแต่จะดีช่วยเอาคนนี้ไว้ก่อนยังไงก็แล้วแต่ผมเพื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นสัญญาณที่ดีอย่างน้อยผมก็ต้องดีใจคำพูดที่มีความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจผมแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมเชื่อใจได้ผมเชื่อว่าผมเชื่อใจได้ทำไมคุณคิดว่าทำไมคุณสนธิถึงเชื่อใจคุณหมอวรงค์ก็คุณสนธิก็พูดชัดเจนว่าดูผมทำงานเห็นผมสู้เรื่องโครงการทุจริตโดยเฉพาะเรื่องจำนำข้าวมันจับต้องได้และต้องบอกอย่างนึงว่าการสู้เรื่องจำนำข้าวมันสู้ต้อง5-6 ปีนะไม่ใช่สู้อภิปรายเสร็จแล้วก็จบคืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ถูกต้องผมออกมาสู้ตลอดและผลที่มันเกิดขึ้นจริงๆที่ทั้งนายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องทั้งติดคุกและหนีไปต่างประเทศผมว่าอันนี้มันเป็นการันตีอย่างหนึ่งมันจึงทำให้คุณสนธิส่วนหนึ่งเชื่อใจที่ผมได้ทำสิ่งนี้และผมคิดว่าในช่วงที่ผมไม่มีตำแหน่งผมก็ร่วมมือกับภาคประชาชนในการสู้ตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง MOU 4344หรือแม้แต่เรื่องชั้น14และจนกระทั่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ผมถือว่ามันเป็นเครดิตที่ผมร่วมมือกับภาคประชาชนภายใต้การนำของคุณชาญชัยแล้วมันก็เลยเป็นผลที่คุณสนธิ
ประกาศผมก็ตกใจนะผมพูดตกใจแล้วเพราะผมไม่ทราบว่าคุณสนธิประกาศเรื่องนี้จนถ้ามี FC อ่ะโทรศัพท์หาผมหลายคน แล้วผมได้เห็นคลิป แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมต้องไปขอบคุณแล้ว เพราะผมถือว่าคนระดับคุณสนธิปกติแล้วท่านก็วิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองเยอะ แต่ด้วยคำพูดที่มีความรู้สึกไว้ใจผมคนเดียวเนี่ยผมก็ไปบอกว่าพี่สนธิครับผมยืนยันว่าผมไว้ใจได้ โอเค อันนี้คือมุมของคุณหมอวรงค์นะ แต่ ครับ ผมให้อาจารย์ศิโรจน์นะฮะ ในฐานะเป็นคนกลางๆแล้วกัน นักวิชาการอิสระที่วิเคราะห์การเมือง ครับ มูฟนี้ของคุณสนธิมันมีนัยยะอะไรซ่อนเร้นในนี้หรือเปล่า ก็ ถ้าจะให้อาจารย์วิเคราะห์ คือคุณสนธินี่ก็ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ฮะ คนที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมหน่อย ครับ นะครับแล้วตอนนี้พรรคที่หาเสียงด้วยจุดยืนแนวอนุรักษ์นิยมนี้ก็มีคล้ายๆกันเมื่อกี้คุยคุณหมอก็เอ๊ะพรรคไทยพรรคดีพรรครักชาติเนี่ยนะครับเรื่องที่หาเสียงก็คล้ายๆกันนะครับหรือแม้กระทั่งภูมิใจไทย ฮะ นะครับเขาก็ชูประเด็นนี้นะครับแล้วก็ผมว่าคุณสนธิก็คงส่งสัญญาณแหละครับว่าสำหรับคนที่คิดแบบคุณสนธิเนี่ยนะครับอย่าไปเผื่อใจให้ภูมิใจไทย อย่าไปเผื่อใจให้พรรครักชาตินะครับอย่าไปเผื่อใจให้โอกาสใหม่นะครับให้มาช่วยพรรคไทยพรรคดีนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าสำหรับแฟนคลับคุณสนธิอย่าไปเลือกภูมิใจไทย อย่าไปเลือกคนอื่นมาเลือกไทยพรรคดีกัน แต่คุณสนธิบอกว่า เอ๊ะ จุดยืนชัดเจนก็คือชวนทุกคนโหวตโน ครับ แต่ถ้าไม่โหวตโนเลือกหมอวรงค์เอาเป็นว่าตกลงก็คือเป็นแท็กติกในการที่จะให้ทุกคนมาโหวตหมอวรงค์หรือว่าให้โหวตโนกันแน่ ผมว่าคงอยากจะให้คนโหวตโนมากกว่า ทำไม ครับเพราะว่าคุณสนธิเรียกร้องเรื่องแนวโหวตโนเนี่ยหลายผมเท่าที่ผมจำได้สมัยหลังปี 49 นะครับถ้าจำไม่ผิดคุณสนธิก็เคยเรียกร้องอะไรทำนองนี้นะครับว่าถ้าเกิดใครไม่พอใจพรรคการเมืองไหนเลยก็ให้ไปโหวตโนนะครับซึ่งจริงๆก็มีการเรียกร้องแบบนี้มาตลอดนะครับแต่ว่าในเมื่อถามเรื่องนี้แล้ว อันนี้ผมไม่ได้จะเถียงกับคุณสนธินะครับเดี๋ยวโดนแกด่ากลับนะครับต้องบอกไว้ก่อนเพราะคุณสนธิจะชอบด่าคนกลับ แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับสูตรเรื่องโหวตโนนะครับเพราะว่าพอโหวตโนเนี่ยเสียงเรามันไม่ถูกนับไงครับ ครับ มันได้ความสะใจว่าเราไม่ชอบใครเลยแต่ในที่สุดแล้วมันไม่สามารถหยุดคนที่เราไม่ชอบได้อะ ครับ นะครับคือผมว่าวันนี้เรามีคนที่เราไม่ชอบในเรื่องการเมืองเยอะนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะหยุดคนที่เราไม่ชอบเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะต้องโหวตใครคนใดคนหนึ่งถ้าไม่ไปโหวตเนี่ยเสียงเราไม่ถูกนับ ครับ นะครับโอเคก็อาจจะรู้มีคนโหวตโนแต่ว่ามันหยุดคนที่เราไม่ชอบไม่ได้ ในความเห็นของผมเป็นแบบนี้นะครับส่วนคนอื่นจะโหวตโนก็ตามอัธยาศัยแต่ละคน แต่ผมชอบที่คุณสนธิแกบอกมากกว่าว่าถ้าไม่โหวตโนก็โหวตคุณหมอไปแล้วกัน ฮะ อย่างน้อยเสียงมันไม่ตกน้ำไงครับ อ่าๆ แต่ถ้าไม่เป็นโหวตโนเนี่ยเสียงมันหายไป หายไป งั้นก็โหวตหมอไปลงไปแล้วกัน ครับ นะครับ เมื่อวานนี้นะฮะคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือคุณสุภมาศอิสระภักดีนะครับในฐานะที่ท่านดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครของพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านก็ได้พูดบางช่วงบางตอนระหว่างลงพื้นที่นะฮะบอกว่าใครรักลุงตู่ครั้งนี้ลุงตู่ไม่ได้ลงก็ขอคะแนนให้ลุงหนูนะคะ หรือใครที่ไม่รักเรา แต่กลัวคนอื่นจะมาไม่เลือกเราเขามาแน่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เสียงแตก นี่คือสิ่งที่ท่านพูด วันนี้นักข่าวก็เลยไปเจอคุณสุภมาศและก็ถามว่าประชาชนควรที่จะเลือกในเชิงยุทธศาสตร์เพื่อไม่ให้เสียงแตกใช่หรือไม่ ท่านตอบว่าอย่างไรฟังก่อนที่จะมาฟังทั้งสองท่านวิเคราะห์ครับเชิญครับ รอบนี้จริงๆก็มีแค่สองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ก็จะมีแค่ฝั่งเราคือมุมน้ำเงินนะคะ กับอีกมุมหนึ่งนะคะ เท่านั้นก็อย่างที่บอกนะคะคือไม่เลือกเราเข้ามาแน่ก็ขอร้องพี่น้องทุกคนนะคะว่าถ้าอยู่ฝั่งเราอะนะคะ ซึ่งฝั่งเราก็คงจะประกอบด้วยหลายๆสีด้วยกันนะคะ แต่แน่นอนว่าคงจะรู้ว่าเลือกสีอื่นไปคะแนนแตกเสียงหายคะแนนทิ้งน้ำแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยอย่าให้เสียงแตกนะคะ มาเลือกภูมิใจไทยเพื่อให้ภูมิใจไทยเนี่ยได้อยู่ฝั่งมุมน้ำเงินนะคะหัวหน้ามุมน้ำเงินก็คือคุณอนุทินนะคะ จะถ้ารักคุณอนุทินรักคุณสุปจีรักคุณศรีหศักดิ์รักคุณเอกนิติรักสบิดารักคุณชัยชนกหลายๆคนเนี่ยแน่นอนว่าก็รู้ว่าท่านเลือกมุมน้ำเงินแน่นอนนะคะ แต่ถ้าบอกว่าเราท่านไม่ได้ชอบเรามากนะคะ แต่ว่าท่านก็ไม่ชอบอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งมากกว่านะคะ ก็ขอให้ท่านมาช่วยกันเลือกเราไม่งั้นเนี่ยเสียงแตกแน่นอนสุดท้ายก็คือฝั่งเราแพ้นะคะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งเป็นตะอยู่ก็จะเอาไปกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เลือกเราเข้ามาแน่ยังไงก็ขอโอกาสนะคะเชียร์มุมน้ำเงินนะคะ เอาคะแนนมารวมกันที่มุมน้ำเงินเพื่อให้ได้ไปเป็นแชมป์ต่อสู้กับอีกมุมหนึ่งอะค่ะ นี่คือการให้สัมภาษณ์ของคุณสุภมาศนะครับถามคุณหมอวรงค์นะฮะฐานเสียงของคุณอนุทินกับคุณหมอวรงค์เป็นฐานเสียงเดียวกันใช่หรือไม่ และถ้าใช่
หมอวรงค์งานหนักหรือเปล่าฮะเพราะว่าคุณสุภาพออกมาแบบนี้ยุทธศาสตร์แบบนี้ก็คือถ้าน้ำเงินเขามาแนวแบบไม่เลือกเขาไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ย คือถ้าผมตอบแบบตรงไปตรงมา ผมว่าผมเข้าไปปราบโกงนะปราบโกงปราบเทานะ ฮะ งั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการจะปราบโกงปราบเทาหรือไม่ ถ้าเขาคิดว่าเขาต้องการจะเข้าไปปราบโกงปราบเทาเนี่ยเขาอาจจะมีความซ้อนเรื่องฐานเสียงมากกว่าผม แต่ถ้าไม่ใช่เพราะจุดยืนผมชัดเจน ผมตรวจสอบตลอด ไม่ว่าจะเป็นใครผมตรวจสอบตลอด และที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าพูดถึงในภาพรวมเนี่ยมันอาจจะมีส่วนที่เหลื่อมล้ำกันอยู่ คือผมเชื่อว่าคนที่ต้องการการเมืองที่เชื่อไว้ใจได้ การเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังผมเชื่อว่าเนี่ยจะมีประชาชนกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งยังไงก็ไม่เป๋แต่อาจจะมีประชาชนบางส่วนที่อาจจะฟังในเชิงยุทธศาสตร์แล้วอาจจะเป๋นิดหน่อยแต่เมื่อได้ฟังจุดยืนของผม คือไม่ว่าใครเข้ามาเราต้องตรวจสอบ ใครเข้ามาโกงชาติโกงแผ่นดินเราต้องจัดการ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เราต้องจัดการ แต่ขอให้ผมมีข้อมูลนะ ไม่ใช่บางคนเรียกร้องว่าผมจะต้องไปตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผมเห็นบางคนก็คุณตรวจสอบแล้วคุณทำจะจบแล้วทำไมจะต้องเรียกผมไปร่วมกับคุณ แต่ถ้าผมมีข้อมูลด้วยตัวเองแล้วเริ่มต้นเองเนี่ยไม่ยากสำหรับตัวผมดังนั้นผมจะบอกว่าถ้าพี่น้องต้องการให้สังคมรับรู้ว่าขณะนี้คนสีเทาโจรเข้าไปยึดสภาต้องเอาพวกผมไทยพักดีบัตรสีชมพูหมายเลข29เข้าไปปราบโจรนี่คือจุดเดียวของผมครับ ปรับโกง ปราบโจรเลยฮะวันนี้ ปราบโจร ครับ ทุจริต ปราบทุจริต คอร์รัป ถูก ชัน ต้อง ไม่เอา ถูกต้องฮะ นั่นก็เป็นที่มาของการยกเลิกแบงค์พันใช่ไหมฮะ อันนั้นเป็นรายละเอียดฮะเดี๋ยวคุยให้ฟัง ด้วยความเคารพคุณหมอวรงค์ถ้าย้อนกลับไปหลายปีที่แล้วเคยขึ้นเวทีดีเบตกับผม ครับ แล้วคุณหมอก็เคยบอกว่าเนี่ยให้ยกเลิก ครับ นะฮะธนบัตรแบงค์พันแบงค์ใหญ่ไปเลย ครับ แล้วด้วยความเคารพคุณหมอนะครับตอนนั้นผมก็สวนกลับไปเอาแล้วมันจะแตกต่างอะไรกับการที่มีรถมีโรเล็กมีอะไร ครับ รถหรูถูกต้องไหมครับ ถูกต้องฮะ มันสามารถที่จะปราบโกงได้จริงหรือเปล่าใน ครั กา บ รที่จะยกเลิกธนบัตรพันบาทอันนี้เป็นคำถาม เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ เดี๋ยวตอบแน่นอน ได้ คุณผู้ชมรอติดตามนะอาจารย์ศิโรจน์นะครับวาทกรรมไม่เลือกเราเขามาแน่มันเคยถูกเอานำมาใช้ เคยถูกนำมาใช้ หลาย ครับ ปีที่ก่อนนะ สมัยก่อนพรรคประชาธิปัตย์ใช้ อ่า นะครับตอนนั้นเขาก็รณรงค์ต่อต้านคุณทักษิณกันนะครับว่าถ้าเกิดใครเกลียดคุณทักษิณเกลียดยุคนั้นเป็นไทยรักไทยนะครับใครเกลียดทักษิณเกลียดไทยรักไทยก็ให้ไปช่วยกันเลือกประชาธิปัตย์นะครับถ้าถามผมนะครับผม มันมีความขลังอยู่ปะ ถ้า ผ่านมาหลายปีแล้วถ้ามาแนวเนี้ยเมื่อสักครู่เนี้ยคุณสุภาพพูดอ่ะ คิดว่าไม่คือในยุคนั้นมันขลังเพราะว่ามันเป็นการสู้ระหว่างสองพรรคชัดๆ ก็คือพรรคไทยรักไทยกับประชาธิปัตย์นะครับแล้วในสองพรรคเนี่ยนะครับมันทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นตัวแทนของความคิดคนละชุดกันจริงๆนะครับแล้วก็แต่ละฝั่งนะครับเขาก็มีอุดมการณ์ของเขาที่ชัดเจน คือไทยรักไทยเขาก็มีอุดมการณ์แบบของเขาคุณไม่ชอบก็เรื่องหนึ่งไม่เป็นไรประชาธิปัตย์ก็มีอุดมการณ์ของเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยในวันนั้นเนี่ยแต่ละฝ่ายเขาเป็นตัวจริงของความคิดอุดมการณ์แบบของเขาผมคิดว่าณวันนี้ตรงกันข้ามนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมันมีทั้งฝ่ายซึ่งมีอุดมการณ์ชัด ครับ กับฝ่ายซึ่งฉวยโอกาสทางการเมืองนะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับเวลาเราดูพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามเวลาพูดวาทกรรมประเภทไม่เลือกเราเขามาแน่นะครับอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้รัฐมนตรีพูดเรื่องของไม่เลือกเราเขามาแน่ ซึ่งก็คงจะหมายถึงพรรคก้าวไกลนะครับทำนองว่าถ้าเกิดใครคิดแบบอนุรักษ์นิยมเนี่ยให้เลือกภูมิใจไทยเนี่ยถ้าอย่างนี้ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับผมคิดว่าวันนี้การเมืองเรามีคนที่มีอุดมการณ์หลากหลาย มีทั้งคนที่ชอบเรื่องอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมนะครับเรื่องประชาธิปไตยต่างๆนานาและขณะเดียวกันเราก็มีนักการเมืองกลุ่มที่เขาพร้อมจะฉวยโอกาสทางการเมืองนะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับประเทศไทยไม่ได้อยู่ในภาวะของการที่จะมาบอกว่าไม่เลือกเราเขามาแน่นะครับแต่ว่ามันเป็นภาวะของการที่เราควรจะต้องไปเลือกพรรคการเมืองซึ่งเอานโยบายที่ดีที่สุดต่อประเทศเป็นตัวตั้ง จะเลือกใครช่วยดูว่าหนึ่งนายกของเขาเนี่ยน่าเลือกไหมมีฝีมือไหมนั่นคือสิ่งที่คนไทยควรจะใช้ในการเลือกตั้งนะครับจะเลือกใครช่วยดูว่าคนที่จะเป็นนายกของเขาใช้ได้ไหมมีฝีมือไหมซื่อสัตย์สุจริตไหมบริหารเป็นไหมนี่คือข้อที่หนึ่งข้อ2พรรคการเมืองของเขามีนโยบายที่จะบริหารประเทศเป็นแพ็กเกจระยะยาวตลอด4 ปีหรือเปล่าบริหารประเทศคือบริหารเงินปีละ 3.4 3.5 ล้านล้าน4 ปี 18 ล้านล้านมันต้องมีวิสัยทัศน์ชัดเจนเพราะฉะนั้นจะเลือกใครข้อ2คือดูว่าเขามีนโยบายชัดเจนไหมสำหรับการทำงานประเทศ4 ปีบริหารเงินเรา17 ล้านล้านข้อ3ดูเขามีทีมคณะรัฐมนตรีไหมถ้าตามผมคิดอย่างนี้นะครับว่าจะเลือกใครเนี่ยอย่าไปสร้างวัฒกรรมประเภทไม่เลือกเราเขามาแน่ถ้าเกลียดคนนั้นเลือกพวกเราสมมติผมเป็นคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกล พรรคประชาชน ผมไม่ชอบพรรคประชาชนขอโทษทำไมผมต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยผมเลือกพรรคหมอวรงค์ก็ได้เพราะผมชอบหมอวรงค์ตรวจสอบจำนำข้าวผมน้อยใจว่าตอนที่ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลไม่เห็นตรวจสอบจำนำข้าวเท่าหมอวรงค์ใช่ไหมครับมันไม่จำเป็นนี่ครับว่าคุณไม่ชอบพรรคประชาชนจะต้องไปเลือกภูมิใจไทยไปเลือกพรรครักชาติก็ได้ชอบคุณชัยวุฒิแกเต้นมันดีผิดตรงไหนเขาก็อุดมการณ์อนุรักษ์นิยมเหมือนกันฉะนั้นดังนั้นผมว่าวันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ถ้าคุณจะเลือกพรรคไหนเนี่ยดูอุดมการณ์ได้ไม่เป็นไรแต่ในการเลือกขั้วทางอุดมการณ์เนี่ยคุณช่วยดูคนเป็นนายก
ว่าเขาซื่อสัตย์สุจริตไหมเขาทำงานเป็นไหมนะครับดูทีมงานดูนโยบาย ผมว่าดูพวกนี้ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นยุคของการแบบอ้างว่าถ้าคุณเกลียดพรรคนั้นมันเลือกเราสิเอาถ้าเกลียดพรรคนั้นมันเลือกพรรคคุณแล้วถ้าพรรคคุณห่วยกับพรรคนั้นหรือพรรคคุณเป็นพวกฉวยโอกาสทางการเมืองไงจะทำยังไงใช่ไหมครับ อันนี้คือมุมมองของอาจารย์ศิ ใช่ โรจน์ คือ นะครับ คืออุดมการณ์เนี่ยดีแต่ต้องระวังคนที่ใช้อุดมการณ์เป็นเครื่องมือฉวยโอกาสทางการเมืองอย่างมาว่าลงเนี่ยในอุดมการณ์ที่แกคิดเนี่ยแกของจริงไง ครับ กี่ยุคกี่สมัยแกก็พูดของแกอย่างเงี้ยชัด ยืนยัน ว่าเขาคิดของเขาอย่างนี้ ยังยืนยันไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนนะครับ ปี 49 แกพูดยังไง ปีนี้แกพูดเหมือนเดิม ฮะ 53 57 62 แกพูดยังไงวันนี้แกพูดเหมือนเดิมว่าในแนวทางแกเนี่ยแกชัด แต่ผมไม่รู้ว่าพรรคการเมืองอื่นที่มาพูดเรื่องอนุรักษ์นิยมตอนนี้เนี่ย ครับ ชัดหรือว่าเป็นพวกฉวยโอกาสทางการเมือง อ่ะอาจารย์ศิโรจน์พูดถึงดูนายกด้วยว่านายกจะบริหารประเทศอะไรยังไง งั้นผมถามหมอวรงค์นะคุณหมอครับ ถ้าสมมติเกิดคุณหมอได้รับเลือกได้เข้าไปเป็นสส ครับ และปรากฏว่าจะต้องฟอร์มรัฐบาล ครับ ในมุมของคุณหมอด้วยความเคารพคุณหมอนะครับถึงแม้คุณหมอจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ตาม ก็คง ครับ ไม่ได้ ถูกต้อง ไม่ได้ไปดำรงตำแหน่ง ครับ แต่คุณหมอจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเชื่อว่าคำถามนี้ ไม่รู้ว่ามีคนเคยถามคุณหมอหรือเปล่าแต่ผมจะถามตอนนี้แต่ผมยังไม่ขอคำตอบนะฮะผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคุณหมอวรงค์นะครับถ้าได้ร่วมรัฐบาล คุณหมอจะโหวตใครเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือเป็นที่หนึ่งประเด็นที่สองครับ35 ล้านบาทเยอะไหมฮะ เยอะสิครับ เยอะนะครับแล้ว35 ล้านบาทไปตัดสูตร โอ้โหน่า ให้ เกลียด 7,000 คนของสำนักงานประกันสังคม เยอะไหมครับจำเป็นไหมครับ ช่วงหน้ากลับมาฟังครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ สนับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์ศิโรจน์นะครับแล้วก็คุณหมอวรงค์นะครับซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยพรรคดีนะฮะส่วนอาจารย์ศิโรจน์นักวิชาการอิสระแต่อีกตำแหน่งหนึ่งที่อาจารย์เป็นอนุกรรมการ ใช่ครับ บอร์ดประกันสังคม ใช่ครับ คือประกันสังคมมีบอร์ดหลายชุดนะครับ ฮะ มีบอร์ดการลงทุน มีบอร์ดแพทย์นะครับ ผมเป็นอนุกรรมการในเรื่องการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียนะครับ แล้วก็พิจารณาหลายเรื่องนะครับ เรื่องปฏิทิน เรื่องหมวก
อ่ะ เรื่องเสื้อ เอ้า ซึ่งผมคัดค้านหมดนะครับ เดี๋ยว ต้องบอกกันนะ ท่านออกตัว ผม ก่อน คัดค้านหมดนะ ว่าคัดค้านนะ คัดค้าน เอาแล้วทำไมยังมีอะฮะ เอา ก็คนอยากทำมันมีอำนาจนะครับ เอ้า เรื่องปฏิทินผมคัดค้านในที่ประชุมโอ้ค้านจนแบบจะถูกฆ่าตายนะครับ ขนาดนั้น เอา เลย เงิน เหรอ ผู้ประกันตนไปทำหมวกทำเสื้อผมค้านหัวยิบตาค้านครับค้านทุกเรื่องครับ แล้วเรื่องสูตรรู้เรื่องไหมฮะ สูตรรู้ประมาณวันอาทิตย์นะครับว่ามีการเอาเงินไปทำสูตร 35 ล้าน เอางี้ เดี๋ยวผมขอเข้าประเด็นตรงนี้นิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้คือกรณีที่คุณสหัสวัฒน์คุ้มคง เป็นผู้สมัครสสเขต 7 จังหวัดชลบุรีพรรคประชาชนมีการโพสต์ รูปภาพและข้อความผ่าน Facebook นะฮะคุณหมอวรงค์กับคุณอาจารย์ศิโรจน์เกี่ยวกับประเด็นการใช้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมในการจัดซื้อชุดสูตรมูลค่ากว่า 35 ล้านบาท โดยมีการระบุแบบนี้ครับบอกว่าทุกคนครับ ผมได้เจอโครงการอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจครับ ผมได้รับทราบว่าสำนักงานประกันสังคม มีการจัดชุดสูตรให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมูลค่า 35 ล้านบาท กับจำนวนทั้งหมด 7,000 คน ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อคนนะฮะ ขอตั้งคำถามว่าตรงนี้ใช้งบประมาณจากไหน ถ้าใช้เงินกองทุนประกันสังคม ตรงนี้ผู้ประกันตนและนายจ้างคิดอย่างไร อันนี้คือตั้งเป็นคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นคุณหมอวรงค์อาจารย์ศิโรจน์คิดอย่างไร คุณหมอวรงค์คิดอย่างไรฮะกับประเด็นนี้ควรเอาเงินของผู้ประกันตนไปใช้แบบนี้หรือไม่ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้เงินส่วนไหนนะฮะ เอาตอนนี้เขาบอกแล้วเพิ่ง ชั แถ ด ล เจน งเพิ่งแถลง ว่า นะครับรองเลขาประกันสังคมให้สัมภาษณ์ตอนบ่ายว่า ว่า เอาเงินมาจากเงินลูกจ้าง แล้วก็นายจ้างแล้วก็ โอเค รัฐบาล 3 ส่วน เพราะฉะนั้น โอเค มีเงินลูกจ้าง อยู่ในนี้ อยู่ใน 35 ล้านที่เอาไปตัดสูตรให้พนักงานประกันสังคม 7,000 คน สูตรชุดละ 5,000 บาท เงินลูกจ้างโดนหักไปตัดสูตร 35 ล้านบาท งั้นเดี๋ยวคุณหมอวรงค์คิดยังไงประเด็นนี้ฮะควรหรือไม่ควรยังไงครับ ผมคิดว่าอย่างนี้ ผมอยากให้มองในเชิงหลักการก่อน ครับ แต่ในส่วนของโครงการที่คุณจะไปทำนู่นทำนี่อันนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อย ที่อะไรไม่เหมาะสมก็ต้องจัดการ ครับ คือโดยปกติแล้วทุกกองทุนมันจะมีงบบริหารอย่างสปสชก็จะมีงบบริหารประมาณ 3% ครับ นั้นเขาจะมีเงินปีเป็นพันล้านเหมือนกันในการบริหารจัดการ กองทุนประกันสังคมประมาณ 2.8 ล้าน ครับ2.8 คือ ล้าน การจัดตั้งงบบริหารเขาประมาณ 0.2% ก็ปีประมาณ 4-5 พันล้าน ครับ ซึ่งแล้วแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นค่าก่อสร้างค่านู่นค่านี้ก็ว่าไป ดังนั้นการบริหารจัดการของกองทุนมันมีงบบริหารเป็นเรื่องปกติ แต่คำถามว่าการที่คุณจะเอาเงินเข้าไปนั่ง business class หรือจะเอาไปตัดสูตรเนี่ยผมให้ 50-50 นะ ผมไม่ได้แบบสุดโต่งจนว่าผมเห็นหลายหน่วยงาน แม้แต่สภาก็เอาเงินภาษีประชาชนมาตัดสูตรให้กรรมาธิการทุกคน คือสสทุกคนเป็นกรรมาธิการก็มีการตัดสูตร หลายหน่วยงานเนี่ยก็จะใช้งบประมาณที่ได้มาก็คือเงินภาษีประชาชนในการตัดสูตร โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายถึงขนาดว่าจะต้องมาลื้อใหญ่ประกันสังคม ถ้ามีความรู้สึกว่ามันมากเกินไปมันแพงเกินไปเราควรจะตรวจสอบตรงนี้มากกว่าในแง่สิทธิประโยชน์หรือสวัสดิการที่ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ แต่สิ่งที่ผมติงคือราคาที่มันแพงเกินไป แต่การเพราะผมเห็นแทบจะทุกหน่วยงานก็มีการใช้งบประมาณมาในการตัดสูตรแล้วมองกลางๆผมมองแบบกลางๆอย่างเงี้ย มองกลางๆก่อน ใช่ เดี๋ยวผมจะได้ถาม แต่ คุณหมอต่อ แต่สิ่งที่ผมมองว่ามันแพงเกินในการตัดขนาดนี้มันแพงเกินไป แล้วก็เงินส่วนที่แพงเกินไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้น ใช่ คุณ หรือไม่ คุณหมอกำลังบอกว่ามันคือแพงเกิน แต่ไม่ได้ติดว่าเอาเงินของประชาชนเงินของคนที่จ่ายน้องๆเนี่ยจ่ายเดือนละเท่าไหร่เนี่ยเป็นเงินของเขาเป็นหยาดเหงื่อของเขาในการที่ถูกหักแต่ละเดือนคุณหมอไม่ได้ติด คือผม เอาเงิน ผม ข อยา อก ง ให้ ประ มอง ชา อย่าง ชน นี้ มาจ่ายค่าสูตรนะฮะ คือเราดูสวเอาเงินประชาชนไปตัดสูตรให้กับสสทุกคนเลยนะก็เงินกรรมาธิการ อันนั้นคือเงินภาษี ก็เงินภาษีก็เงินประชาชน เงินประชาชน คือผมกำลังมองในเชิงหลักการเองว่ามันก็คือเงินประชาชนเหมือนกัน คือส่วนนี้ก็มีทั้งนายจ้างลูกจ้าง แล้วก็เป็นเงินภาษี ก็คือเป็นเงินของภาพรวมของประชาชนเหมือนกัน คือในเชิงหลักการเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าส่วนใหญ่หลายหน่วยงานมันจะออกมาในรูปนี้เยอะมาก งั้นถ้าเราจะตรวจสอบเนี่ยเราควรจะต้องตรวจสอบทุกแม้แต่ในสภาเนี่ยต้องไม่ให้กรรมาธิการเอางบประมาณไปตัดสูตรให้กับสสที่เป็นกรรมาธิการทั้งหมด ซึ่งเท่ากับสสทุกคนเป็นกรรมาธิการอยู่แล้วบางคนเป็น2คณะอาจจะได้2ตัวคือผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่โอเค ในส่วนที่แพงผมเห็นด้วยนะคุณตัดตั้ง 7,000 ตัวราคาเนี่ยมันโคตรแพงเลย อย่างเงี้ยควรจะตรวจสอบคนตรวจสอบ เรื่องแพงมาก เรื่องแพงมากกว่า แต่ในส่วนเรื่องตรงนี้ผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่โต ซึ่งมันมีเรื่องใหญ่โตที่เราต้องคุยกันต่อ โอเค นี่มุมมองของคุณหมอวรงค์คุณอาจารย์ศิโรจน์คิดยังไง ผมไม่เห็นด้วยเลยครับ ผมรู้สึกว่าถ้าถามผมพูดตรงๆนะครับตอนผมเป็นอนุกรรมการนะครับผมไม่แคร์ผมบอกว่าผมรังเกียจเรื่องนี้ ผมรับไม่ได้นะครับที่จะมีการเอาเงินผู้ประกันตนไปตัดสูตรนะครับคือคุณหมออาจจะมองในแง่คนที่เคยเป็นนักการเมืองว่าใครๆก็ทำกัน แต่ผมว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องผิดหลักการ
ต่อให้เป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำกันเนี่ยไม่ควรอ้างว่าใครๆก็ทำแล้วก็ทำนะครับแล้วอย่างสูตรของสสวมันมาจากภาษีนะครับมันก็มีการจัดสรรอะไรแต่ว่าในเคสนี้มันมาจากการล้วงกระเป๋าเรามันไม่ใช่ภาษีไงมันคือเงินที่พนักงานร้านสะดวกซื้อถูกหักเดือนละ700นะมันคือเงินที่คนขายก๋วยเตี๋ยวถูกหักเดือนละ700คือเขาเสียภาษีต่างหากของเขาเองอยู่แล้วนะ ภาษี ถูกต้องไหม ภาษี เขาต้องเสียอยู่แล้ว ประกันสังคมนี่คือการล้วงเงินจากกระเป๋าเราเงินเดือนเราถูกหักนะครับมันตรงที่การหักเรามากกว่าเรื่องภาษีมันคือการเอาไปจัดการไปจัดสรรทางอ้อมผ่านหน่วยงานแต่นี่คือล้วงกระเป๋าเราแล้วไปตัดสูตรผมว่าไม่เหมาะนะครับอันที่หนึ่งผมว่าคิดเรื่องนี้ไม่เหมาะอย่างสิ้นเชิงและไม่ควรทำนะครับถ้าหน่วยงานราชการอยากจะตัดสูตรให้เจ้าหน้าที่คุณใช้งบราชการทำไปนะครับเป็นเรื่องของคุณรับผิดชอบไปแต่ว่าในเคสประกันสังคมใช้เงินของผู้ประกันตน 35 ล้านไปตัดผมว่าไม่ควรนะครับหน่วยงานราชการอยากจะให้เจ้าหน้าที่ของตัวเองมีสูตรใช้งบราชการข้อที่1นะครับข้อที่2ผมว่าค่านิยมว่าควรจะต้องมีการตัดสูตรให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเลิกได้แล้วมันไม่มีความจำเป็นนะครับประชาชนไม่แคร์หรอกว่าประกันสังคมมีสูตรหรือเปล่าสิ่งที่เราอยากได้คือบริการต่อเราที่ดีครับบริการทางการแพทย์ที่ดีนะครับบริการคนตกงานที่ดีการจัดสรรบำนาญที่คล่องตัวรวดเร็วนะครับหรือว่าการเงินไปช่วยผู้ประกันตนในด้านอื่นๆนะครับสูตรบนร่างกายเจ้าหน้าที่ประกันสังคมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ประกันตนนะผมคิดว่าข้อ 2 นี้ก็ไม่เหมาะแล้วก็3นะครับผมอยากจะย้ำด้วยว่าเรื่องนี้มันเป็นภาพใหญ่ของการใช้เงินของกองทุนประกันสังคมที่สำนักงานประกันสังคมใช้เงินตามอำเภอใจมากเกินไปในทุกๆเรื่องสาระของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เงิน35 ล้านแต่ว่ามันเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งของการใช้เงินที่ไม่เหมาะสมของสำนักงานหลายต่อหลายเรื่องซึ่งมีการทำมานานเพราะที่ผ่านมาไม่มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งบอร์ดประกันสังคมแล้วพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับต้องการคุมกระทรวงแรงงานเพราะต้องการคุมบอร์ดประกันสังคมในยุคที่ไม่มีการเลือกตั้งเพราะเมื่อคุณคุมบอร์ดได้เพราะเงินเยอะโอ้โหงบประมาณประกันสังคมเกือบจะเท่างบประมาณประเทศใช่ไหมคุณคุมบอร์ดได้คุณเอาไปลงทุนซื้อตึกบ้าบอคุณเอาลงเงินไปซื้อหุ้นที่ไม่มีคุณภาพไม่มีอนาคตได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือประกันสังคมมันกลายเป็นบ่อเงินบ่อทองของพรรคการเมืองและนักการเมืองทุกพรรคแล้วก็มีกลุ่มข้าราชการบางกลุ่มนะครับที่สมรู้ร่วมคิดและกลุ่มคนซึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนนายจ้างบางกลุ่มและกลุ่มคนซึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนลูกจ้างบางกลุ่มซึ่งลูกจ้างส่วนใหญ่ไม่รู้จักและนายจ้างส่วนใหญ่ไม่รู้จักและเป็นเหมือนปรสิตกินกองทุนประกันสังคมมานานโอเคคุณหมอวรงค์คิดเห็นในประเด็นนี้คือการเอาเงินตรงนี้มันคือเงินจากประชาชนเลยคืออย่างนี้คือภาษีคือภาษีแยกกันนะฮะถูกไหมครับภาษีคือภาษีแต่ว่าอันนี้คือเอาเงินจากกระเป๋าของประชาชนตาดำๆที่เขาต้องจ่ายทุกเดือนโดนหักทุกเดือนถูกหักผมกับมองโลกในแง่ดีนะคือผมเห็นด้วยนะแต่ถ้าอาจารย์อย่างนี้ฟังผมให้จบนะเชิญครับว่าคือถ้าประชาชนไม่แฮปปี้เนี่ยคุณต้องอย่าทำนะคือนึกภาพออกไหมคือด้วยหลักคิดโดยพื้นฐานในระบบราชการมันมีสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าขนาดนี้มีเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนพวกคุณต้องรับฟังเขาแม้แต่ผมก็ยังฟังถ้าทุกคนเห็นว่าการเข้ามาตัดสูตรในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ควรจะเกิดขึ้นผมก็รับได้นะว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นและผมก็จะต้องเรียกร้องหน่วยงานอื่นๆเช่นกันให้พวกคุณก็ควรอย่าไปใช้เงินภาษีของประชาชนไปตัดสูตรเพื่อบริการข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่หรือแต่นักการเมืองงั้นคือผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ในความเห็นผมไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ประกันสังคมต้องฟังเสียงประชาชนอย่างน้อยวันนี้อาจารย์ศิโรจน์ได้สะท้อนมามันก็คือเสียงสะท้อนที่เป็นตัวแทนของประชาชนส่วนหนึ่งสำนักงานประกันสังคมคุณต้องรับฟังนั้นต่อไปนี้คุณอย่าทำสิ่งเหล่านี้เพราะประชาชนเขาไม่เห็นด้วย ในการที่คุณจะเอาเงินภาษีประชาชนไปตัดสูตรประชาชนสะท้อนออกมาแล้วเนี่ยว่าเขาไม่เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยวันนี้คุณตัดไปแล้วคือผมคิดว่าในเชิงกฎหมายมันคงไม่ผิดแต่ในเชิงจริยธรรมในเชิงความรู้สึกของประชาชนวันนี้มันสะท้อนมาแล้วว่าประชาชนไม่เห็นด้วยคุณก็ควรต้องยุตินั่นหมายความว่าคุณบอกเอาแบบฟันธงง่ายๆเลยคือไม่ควรทำถ้าอย่างนี้ก็ไม่ควรทำไม่ควรทำถูกต้องคือในเมื่อประชาชนเขาสะท้อนอย่างนี้ถ้าประชาชนสะท้อนออกมาอย่างนี้คุณก็ต้องฟังประชาชนโอเคถูกไหมฮะแต่ผมติดอยู่คำหนึ่งที่อาจารย์หมอมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่คืออย่างนี้ผมติดอยู่ตรงนี้นิดนึงครับเพราะว่าสำหรับประชาชนคนทั่วไปตาดำๆเขาก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะมันเป็นเฮ้ยเอาเงินของเราหักเอาจากกระเป๋าทุกเดือนแล้วเอาไปตัดสูตรคืออย่างนี้หรือแม้แต่อย่างอื่นก็ตามปฏิทินอย่างเงี้ยผมมองในภาพทั่วๆไปครับคืออาจารย์อาจจะมองว่าผมไปเจอหลายหน่วยงานที่เขาปฏิบัติผมถึงไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีเงินของผู้ประกันตนด้วยมีเงินของนายจ้างด้วยประชาชนรับไม่ได้ผมฟังนะแล้วผมก็เชียร์อาจารย์เลยนะว่าเฮ้ยประกันสังคมคุณต้องฟังนะงั้นเรื่องนี้ที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่หลายๆหน่วยงานทำงั้นคุณอย่าทำนะผมก็ต้องเตือนไปยังประกันสังคมเหมือนกันว่าบางอย่างคุณก็ต้องฟังประชาชนแม้ที่คุณคิดว่าเป็นแนวปฏิบัติที่เคยปฏิบัติและหลายหน่วยงานปฏิบัติคือแม้แต่ผมก็ฟัง
ผมก็มีความรู้สึกผมก็ต้องเรียกร้องประกันสังคมเหมือนกันว่าคุณต้องฟังเขา ผม ฟัง เสริมอย่างนี้ เสียงสะท้อนของประชาชน โอเคเดี๋ยวอาจารย์หมอจบนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ อา อา จา จาร ร ย์ ย์ สิ สิ โร โร จ จ น์ น์ เชิญ อ ครับ ย่างนี้คือไอ้ข้อเรียกร้องให้สำนักงานประกันสังคมฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นข้อเรียกร้องที่มันพูดไปแล้วเนี่ยเหมือนกับพูดใส่กำแพง ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับในอนุกรรมการชุดที่ผมอยู่นะครับเกิดขึ้นเหตุนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ยังไงฮะ มีเรื่องของการขอเอาเงินผู้ประกันตนเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยไปทำเสื้อและไปทำหมวกแจก กลุ่มที่อ้างว่าเป็นผู้นำแรงงานนะครับพวกเราที่เป็นลูกจ้างเนี่ยเราไม่รู้ว่าในโลกเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองเป็นผู้นำแรงงานนะครับเป็นองค์กรที่เรียกว่าสภาแรงงาน ฮะ คนเหล่านี้พวกเราซึ่งเป็นผู้ประกันตน 25 ล้านคนไม่รู้จักหรอกนะครับน้องๆที่จ่ายเงินประกันสังคมเนี่ยไม่รู้หรอกว่าโลกนี้มีมนุษย์เผ่าพันธุ์ที่เรียกว่าผู้นำแรงงานอยู่ ผู้นำแรงงาน นะครับสภาแรงงาน โอเค คนเหล่านี้เป็นตัวแทนสหภาพแรงงานหรือองค์กรแรงงานต่างๆ ที่พวกเราไม่ได้เป็นสมาชิก ฮะ นะครับแต่คนเหล่านี้อ้างว่าเขาเป็นผู้แทนของพวกเรานึกออกไหมครับคือผู้ประกันตนที่จ่ายประกันสังคมเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกพวกสภาแรงงาน แต่ว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยทำกันมาทุกปีคือเอาเงินของผู้ประกันตนทั้งหมด24-25 ล้านคนเนี่ยไปตัดเสื้อไปทำหมวกแจกพวกสภาแรงงาน แล้วมันทำกันอย่างนี้มา 20-30 ปี มันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติอย่างที่คุณหมอ มันเป็น บอกว่า สิ่ง ทุก ที่ป ที่ ฏิบัติมา อ่ะ ซึ่งมันผิดใช่ไหมครับคือถ้าสภาแรงงานองค์กรแรงงานทั้งหลายคุณอยากไปวันแรงงาน คุณอยากได้เสื้อได้หมวก คุณเอาเงินคุณเองออกไม่ใช่เอาเงินผู้ประกันตนออก เรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมชุดที่ผมอยู่ปีที่แล้วนะครับผมเถียงแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายหน้าเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าด้านมืดผมออกมามากที่สุดวันหนึ่งนะค อา รับ จารย์สิโรจน์เถียงแทบเป็นแทบตายเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็มีมติว่าไม่ให้ท โอ้ ำมีมติว่าไม่ให้ท อ่า ำปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนอาจารย์สิโรจน์เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อแล้ว ครั เดี๋ บ ยวฟังคุณหมอวรงค์ในการปราบคอร์รัปชันด้วยนะครับเพราะจะมีมุมมองเรื่องของการยกเลิกธนบัตรเป็นแบงก์ใหญ่ๆด้วยนะฮะเพราะอะไรท่านยังยืนยันเรื่องนี้อยู่นะฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับคุณหมอวรงค์นะครับแล้วก็อาจารย์สิโรจน์นะครับคุณผู้ชมครับช่วยกันโหวตเข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้ผมถามว่าคุณสนใจจะกาโหวตโนหรือไม่นะครับโหวตกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณนะฮะผู้ที่โดเนทเข้ามารายการให้กับให้มาในรายการนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าเสพสุขบนหยาดเหงื่อแรงงานทั้งประเทศ 8 กุมภาพันธ์กาจุดๆนะฮะอันนี้ก็คือไปเขากำลังรณรงค์แหละไปกา อ๋อ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะฮะไปเลือกตั้งนะครับคุณผู้ชมครับเอาละเดี๋ยวพูดคุยกันต่อเรื่องของประกันสังคมนะฮะคุณหมอวรงค์ขออนุญาตนะฮะเพราะเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมตอนนี้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากอันดับหนึ่งเลยนะคุณหมอวรงค์อันนี้ต่อกันที่อาจารย์ศิโรจน์ก่อนจะได้จบเรื่องสตอรี่ว่าเขาต้องการทำเสื้อทำหมวกให้กับอะไรนะอะไรแรงงานนะ พวกสภาแรงงาน พวกสภาแรงงานซึ่งเราไม่เคยรู้จักเลยมี ลูกจ้างคนไหนเคยเป็นสมาชิกสภาแรงงานในประเทศนี้ไหมครับ ไม่แน่ใจ แล้วนายจ้างก็จะมีสภานายจ้าง ซึ่งนายจ้างส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเป็นสมาชิก โอเค แต่คนพวกนี้ไปเป็นบอร์ดกันมา แต่เขาจะตัดเสื้อตัดหมวกทำหมวกให้แล้วอาจารย์ ผู้ประกัน ค้าน ตนผมค้านแล้วมติอนุกรรมการชุดที่ผมอยู่ก็ค้านด้วย อ่า แปลว่าถ้าเมื่อมติอนุกรรมการทั้งหมดค้านเนี่ยมันต้องทำไม่ได้ ฮะ นะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าม ติตกไปไหมหมายถึงมติ มติไม่ตก อ่าฮะ แต่ทำต่อ เดี๋ยวก่อนแล้วตกลงได้ทำไม่ทำเนี่ย ตกลงท เอ้าทำไมฮะ ำก็บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ไปคุยกับผู้รับเหมา Supplier ซัพพลายเออร์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยต้องทำต่อเนี่ยมันเป็นระบบแบบนี้ผมถึงบอกคุณหมอว่า วันนี้ถ้าเกิดบอกให้สำนักงานประกันสังคมฟังเนี่ยถามว่าฟังไหมก็คงฟัง แต่ฟังแล้วสนใจไหมไม่ก็ขนาดอนุกรรมการเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับกับการเอาเงินผู้ประกันตนไปทำหมวกทำเสื้อเนี่ยมีมติไม่ให้ทำเนี่ยก็ยังทำกันเลย มันมีแบบกรณีแบบนี้ มัน หลา เกิ ย ดขึ้น กร ไป ณี แล้วมันก็เหมือนยังเรื่องปฏิทินประกันสังคมใช่ไหมครับมีการทำประชาพิจารณ์ผมเนี่ยก็อยู่ฝั่งที่ไม่ที่คิดว่าไม่ควรเอาเงินผู้ประกันตนไปทำปฏิทินนะครับหลังจากนั้นก็มีการทำประชาพิจารณ์ประชาพิจารณ์มาคนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับการทำปฏิทิน แต่ ปีละ50 ล้าน ในที่สุดสำนักงานประกันสังคมบอกต้องทำต่อแล้วเหตุผลที่บอกว่าขอทำต่อคืออะไร คือ ครับ คนที่อยากได้ก็มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังเขาคือมันมีประชาพิจารณ์ที่ไหนในโลกครับที่แบบคนส่วนใหญ่ไม่อยากให้ทำ แต่บอกว่าให้ทำเพราะมีบางคนที่อยากได้ ถ้าอย่างนั้นจะมีประชาพิจารณ์ไปทำไม แล้วผมบอกให้นะครับ กลุ่มบอร์ดที่อยากให้ทำเนี่ยนะครับ ฮะ ส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มที่มีอาชีพเป็นบอร์ด แต่ไม่ใช่บอร์ดมืออาชีพ มีอาชีพเป็นบอร์ดแต่ มี ไม่ อาชี ใช่ พเป็นบอร์ดแต่ไม่ใช่ บบ อร์ดมืออาชีพผมพูด โอเค ตรงๆนะครับ บอร์ดฝ่ายในจ้างบางคนเป็นแบบนี้ โอเค นะครับ เป็นบอร์ดที่ ได้ เหมือนมีอาชีพเป็นบอร์ดแต่ไม่ใช่บอร์ดมืออาชีพ อ่า ฟังเสียงประชาชนเสร็จปุ๊บประชาชนไม่ให้ทำแต่ขอทำโดยอ้างว่ามีคนที่เขาอยากได้ แล้วเราเสนอกันในที่ประชุมว่าอย่างนี้คุณทินว่าเอาอย่างนี้ถ้ามีคนอยากได้เนี่ยนะครับ ให้ลงชื่อเลยว่าใครอยากได้ แล้วก็ทำตามออเดอร์ไป ซึ่งมันก็โอเคถ้าคุณอ้างอย่างนี้มันก็พอจะ make sense ใช่ไหมว่าให้ฟังคนที่อยากได้ แต่ว่าพอเสนอแบบนี้เขาก็ไม่เอา เพราะเขารู้ว่าถ้ามีการให้ลงชื่อว่าใครอยากได้ โอเค ให้ลงเนี่ยนะมันจะไม่มีใครมาลง ได้ครับ แล้ว 50 ล้านมันจะหมดโอกาสในการใช้เงินกัน ขอ ได้ครับ นิ อา ด จาร นึงได้ไหมฮะ ย์เชิญ อย่าง เชิญ น้อย เชิญคุณหมอลงผมเข้าใจสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดแล้วบอกเฮ้ยจริงๆอ่ะไอโครงการต่างๆ มันไม่ควรที่จะเอาเงินหยาดเหงื่อของประชาชนมาใช้ไง คือผม หมอลงตรงเนี้ยมันแตกต่างจากภาษีนะฮะ บางภาษีจริงๆก็คือเงินประชาชนเหมือนกันนะ ใช่แต่ว่า ผมเดี๋ยวฟังผมเพื่อจบนิดหนึ่งผม โอเค ต้องการจะสื่อว่าบังเอิญอาจารย์เป็นอยู่ในอนุเนี่ยข้อมูลอาจารย์ดีมากนะแม้สมมติว่าผมถูกเชิญเป็นอนุ ผมก็จะยืนข้างอาจารย์ ผมยืนยันนะว่าสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยการกระทำของผู้มีอำนาจมันไม่ถูกต้อง แต่บังเอิญผมมีสถานะของความเป็นนักการเมืองมันมีส่วนในการกำหนดนโยบาย ผมยืนยันเลยว่าประกันสังคมต้องปฏิรูปนะแล้วโดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสการรับฟังความเห็นประชาชนนะครับการเปิดเผยข้อมูล และที่ถึงวันที่สุดคือต้องไม่ให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงโดยเฉพาะเรื่องกองทุน โอเค เนี่ยอันนี้คือจุดยืนที่ชัดเจนของผมงั้นสิ่งที่อาจารย์พูดผมสนับสนุนเต็มร้อยอาจารย์จะให้ผมลงคะแนนให้อาจารย์ในการไปเป็นกรรมการ ผมไม่ได้ลง ไม่ผมยกตัวอย่างเฉยๆต้องการจะสื่อสารว่าอันเนี้ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่ผมคิดว่าประกันสังคมต้องปฏิรูปตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสแล้วตอบสนองความต้องการของประชาชนและผู้ใช้แรงงาน และผมอยากจะเรียกร้องเลยว่า ทุกอย่างที่มันมีมติออกมามันควรจะเปิดเผยต่อประชาชน ถ้าเวลามันเปิดเผยต่อประชาชนโดยเฉพาะประชาชนทุกฝ่ายส่วนใหญ่ก็ 25 ล้านคนก็ต้องเสียเงินเข้าไปผสมในส่วนเหล่านี้ถูกไหมฮะงั้นไม่มีอะไรซับซ้อนถ้าผมมีโอกาส ผมจะช่วยอาจารย์ ในการที่ทำให้ประกันสังคมโปร่งใสขึ้น หลักมีแค่นี้เอง ผมขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของเงินสมทบกับเงินภาษีนิดเดียวฮะคุณหมอกำลังจะมองว่ามันก็คือเงินของประชาชนเหมือนกัน คือผมคิดว่ามันเป็นเงินประชาชนที่ยังไงก็แล้วแต่คุณต้องใช้ด้วยความโปร่งใส เงินทุกก้อนต้องใช้ด้วยความโปร่ง ผมพยายามจะ ด้วยความระมัดระวัง เข้าใจหลักการก่อน คือผมมองว่าจะเป็นเงินสมทบเงินคนอื่นไงก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เงินตัวเอง แต่ถ้าเป็นเงินของคุณทินเองไม่เป็นไร แม้แต่เงินภาษีคือเงินประชาชน โอเค ทุกฝ่ายที่อาสาเข้ามาเลือกราชการคุณต้องใช้ด้วยความโปร่งใส อ่า ตรวจสอบ โอเค ได้หลักอยู่แค่นี้เอง โอเคเอาเป็นว่าต่อให้จะเป็นเงินภาษีก็ดี เป็นเงินสมทบที่ควักออกมาจากกระเป๋าที่มันไม่ใช่ภาษีแต่มันคือเงินสมทบของเราก็ดี มันไม่ควรที่จะถูกใช้อย่างสุรุ่ย ใช้สุรุ่ยสุร่าย โอเค ถูกต้องใช้ด้วยความโปร่งใส เอาหลักการตรงนี้ก่อนเพราะ อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคุณหมอบอกเอ้ยมันคืออะไรนะมันเงินภาษีกับเงินสมทบมันก็คือ ไม่ผมไม่เคยพูดตรงนี้
ผมไม่ได้พูดอย่างนี้ คือยังไงก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เงินเราเองเนี่ยคุณต้องใช้ด้วยความโปร่งใสแล้วกัน โอเค แม้แต่เป็นเงินบริจาคของประชาชนช่วยมาเนี่ยคุณก็ต้องใช้ด้วยความโปร่งใส อันนี้เคลียร์แล้วถ้าเป็นหลักการอย่างเงี้ยถ้าเป็นหลักการอย่างเงี้ยผมพอเข้าใจแล้วว่า งั้นผมยืนข้างอาจารย์เต็มที่ในการสู้กับประกันสังคม โอเค ถ้าหลักการนี้เข้าใจแล้วนั่นหมายความว่าเฮ้ยเงินประชาชนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นภาษีเองเงินสมทบเองอะไรก็ดีเนี่ยไม่ควรที่จะไปใช้จ่ายแบบนี้ ใช่ รวมถึงปากกาที่มีการให้กับอนุกรรมการใช่ไหม เพราะปากกานี่ให้กับคนเยอะมากผมยังได้เลยครับ อันนี้เอาขึ้นมาโชว์หน่อย อันนี้ผมจะเตรียมเอาไปคืน นี่เดี๋ยว แต่ต้องเล่าก่อน นี่ที่เขาบอกนะมี เนี่ย ปา ปาก ก กา กา ปาร์เกอร์ นะครับเนี่ยมี นี่ปากกาปาร์เกอร์อาจารย์ก็ได้รับเหมือนกัน ได้เลยครับแต่คุณทินดูผมไม่เคยแกะเลยเห็นถูก เนี่ยผมเห็นตอนแร ไม่ ก เคยแกะให้มายังไงก็อยู่ในสภาพเดิม แล้วเดี๋ยวประชุมคราวหน้าจะเอาไปคืนทีนี้บางคนอาจจะถามว่า เดี๋ยวก็แล้วเอามาทำไมตั้งแต่ตอนแรกครับ ก็อยู่ในที่ประชุมนะครับมันมีเอกสารเป็นกองเขาก็วางกองกันเข้ามา อ่าฮะ แล้วคุณทินก็รู้ว่าผมยุ่งคุณทินเห็นผมมาที่ช่องนี้แต่ละครั้งเนี่ยชีวิตผมเป็นยังไง พลุงพลังมากอ่ะ กินข้าวกินไปพิมพ์บทความไปพิมพ์บทความไปดูโพสต์นู่นโพสต์นี่ไป อ่า ชีวิตผมไปไหนเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาไปอย่างนี้เนี่ยประชุมประกันสังคมเสร็จ ผมก็ต้องมีภารกิจไปช่องนั้นช่องนี้ เพราะฉะนั้นใครวางอะไรผมก็เก็บกลับบ้านนะครับแล้วดูสภาพเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเราไม่ได้สังเกตใช่ไหมพอตอนหลังถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นปากกาแล้วผมไม่รู้ว่าปากกานี่มันมีมูลค่าเท่าไหร่คือปาร์เกอร์ทุกวันนี้มันเป็นของมีราคาหรือเปล่าผมยังไม่รู้แล้วผมเป็นคนไม่เข้าห้าง แบบนี้ควรไหม ไม่ควรครับไม่ควรครับไม่ควรอย่างสิ้นเชิง ไม่ควรให้ใครเลย แล้วตอนแรกอาจารย์เอามาทำไม อาจารย์ไม่ได้บอกไปคืนเขาณตอนนั้นเลยเหรอ ไม่ได้บอก เป็นของข แต่ วัญ พอเห็นแล้วก็จะเอาไปคืน อ๋อ พอเห็นแล้วก็จะเอาไปคืน ไม่ใช่พอเป็นกระแสปุ๊บจะเอาไปคืนตอนนี้ ไม่ นะ ใช่ คือคุณทินคิดว่าผมขัดสนจนต้องอยากได้ปากกาอย่างนี้ไหมครับ อันนี้ก็มาจากหยาดเหงื่อของประชาชน ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้เงินกองไหน อันนี้เราไม่รู้ แต่ว่าถึงเป็นเงินราชการก็ไม่ควรให้นะ ผมย้ำนะครับในเคสปากกาอย่างนี้ถึงเป็นเงินราชการก็ไม่ควรให้ อืม นึกออกไหมครับประเด็นของปากกาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินผู้ประกันตนหรือเงินหลวงก็ไม่ควรให้นะครับเราต้องย้ำว่าตอนที่ให้เนี่ยนะครับเขาวางไว้ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านะครับไม่ได้บอกว่าอะไรยังไงด้วยนะครับแต่ผมนี่จะเอาไปคืน อย่างนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าด้วยความเคารพแบรนด์ปากกาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะอันนี้คือเขาเป็นแบรนด์ของเขาเฉยๆแต่เรากำลังพูดถึง ใช่ หลักการที่ว่าอยู่ดีๆ แต่แล้วคุณ มี ทิน ของ ดู มา ดิ ให้ ผมก็เนี่ยนะครับ ใช่ไม่ได้ ผม เปิด ก็ไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ซีลอ๋อนี่ซีลออริจินอลเลยเนี่ยใช่ไหมโอเค จริงๆแล้วผมอยากจะ อย่างเงี้ย ช่วยโอกาสนี้แล้วผมอยากจะเตือนไปยังผู้มีอำนาจของประกันสังคมนะให้คุณอายไหมเนี่ยจริงๆความรู้สึกผมยังอายแทนเลยนะถามว่าคุณอายไหมเนี่ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาคุณทำอะไรตามใจชอบเนี่ยผมถือว่าพฤติกรรมแบบนี้มันอาจจะเข้าข่ายประพฤติมิชอบ แต่อาจจะไม่ผิดกฎหมายก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าระเบียบประกันสังคมมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง แต่พฤติกรรมอย่างเงี้ยคุณไปให้ไปเรื่อยเท่ากับว่าคุณเอาเงินของกองทุนเนี่ยแม้จะเป็นงบบริหารแต่คุณก็ใช้จ่ายไปเรื่อยแทนที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตน ผมเคยบอกเขาอย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าเวลาเอาของไปให้ซึ่งไม่ใช่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องอื่นเลยว่า ครับ เอ๊ะทำไมเวลาเอาของไปให้ต้องให้ทุกคนนะครับ เขาว่าไงครับ เขาบอกว่าถ้าไม่ให้ทุกคนเดี๋ยวก็จะมีปัญหาว่าทำไมให้คนนั้นไม่ให้คนนี้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วให้ทำไมตั้งแต่แรกครับ ก็นี่ไงผมก็ถามเขาไงซึ่งพอถึงตรงนี้ราชการเขาก็ตอบเราไม่ได้แล้ว เราก็รู้ว่ามันมีคำถามบางคำถามที่ถามไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ระดับล่างเขาก็จะกระอักกระอ่วนใจแล้วว่าแล้วคุณให้ตั้งแต่แรกทำไม ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เจ้าหน้าที่ระดับล่างเคาะแต่เป็นเรื่องผู้บริหาร ครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ พอถามปุ๊บระดับล่างที่เอาของมาให้เราก็ไม่รู้จะตอบยังไง แต่อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับเพื่อความเป็นธรรมที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่ที่จังหวัดนนทบุรีเองนะครับมีการประชุมบอร์ดประกันสังคม ชุดที่ 14 ครั้งที่ 2/2569 ซึ่งการประชุมวันนี้ต้องมีกรรมการทุกฝ่าย ซึ่งบุคคลที่หลายคนจับตามองก็คือท่านนี้ครับดร.ทวีเกียรติรองสวัสดิ์ซึ่งเป็นกรรมการประกันสังคมฝ่ายนายจ้างล่าสุดท่านก็เดินทางไปถึงสำนักงานประกันสังคม เพื่อเข้าร่วมประชุมด้วยนะฮะคุณหมอวรงค์ขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงประเด็นกระแสสังคมณตอนนี้ที่ออกมาพาดพิงว่ามีการทวงบุญคุณผู้ประกันตนนะว่าจริงหรือไม่อย่างไร ซึ่งท่านทวีเกียรติตอบว่าอย่างไรฟังครับ เดี๋ยวเตรียมแถลงการณ์ไว้แล้ว คุณน้าแต่ว่าหลายคนบอกว่าเป็นการทวงบุญคุณนู่นนี่นั่นอยากให้คุณน้าได้ชี้แจงหน่อยว่า ผมไม่ได้ทวงบุญคุณอะไรใครเลย ครับ นะ กังวลใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม เอาไม่เลยฮะไม่เลยขอบใจมากขอบใจมาก ท่านตอบอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมต่อเนื่องกันสำนักงานประกันสังคมนะฮะมีหลายเรื่องเหลือเกินจากประกานี่มาแล้วเรามาต่อกันอีกอันหนึงฮะเรื่องของการนั่ง First Class ซึ่งคุณไอซ์รัชนกศรีนอกผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนก็มีการโพสต์ภาพ แล้วก็เปิดรายชื่อคุณพิพัฒน์รัชกิจประการท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยอ้างว่านะเป็นบุคคลที่กล้าใช้เงินผู้ประกันตนนั่งเครื่องบิน First Class แต่ต่อมามีการแก้ไขข้อความว่าคุณพิพัฒน์ไม่เคยนั่ง First Class เคยนั่งแต่ Business Class สำหรับคนที่สงสัยว่าใครบ้างที่สามารถใช้เงินนะของผู้ประกันตนนั่ง Business Class First Class นี่นะครับ
First Class นี่ไปดูงานถ้าไปไกลถึงอเมริกาเนี่ยหลายแสนบาทต่อใบเลยนะฮะมี 2 ตำแหน่งด้วยกันก็คือระดับปลัดกระทรวงแรงงานกับระดับรัฐมนตรี ซึ่งคุณพิพัฒน์นะฮะท่านก็โพสต์ Facebook แจงความจริงในประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงแล้วไปต่อกันยาวๆกันเลยนะฮะเดี๋ยวไปพบกับคุณหมอวรงค์กับอาจารย์ศิโรจน์ในช่วงของออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณทั้งสองท่าน ขอบคุณมากครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับหัวหน้าพักไทยพักดีนะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับแล้วก็อาจารย์ศิโรจน์คล้ามไพบูลย์นักวิชาการอิสระนะครับคุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตนิดนึงฮะเราถามคุณว่าคุณสนใจจะกาโหวตโนหรือไม่สนใจไม่สนใจไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมอยากรู้เหลือเกินว่าสังคมตอนนี้ที่ชมรายการของเราอยู่ณตอนนี้นะเสียงส่วนใหญ่จะไปทางไหนนะครับทำไมถึงยกประเด็นเรื่องของโหวตโนขึ้นมาก็เพราะว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลประกาศจุดยืนชวนคนโหวตโนครับแต่หากใครกลัวคะแนนทิ้งน้ำให้โหวตให้คุณหมอวรงค์พรรคไทยพรรคดีหมายเลข 29 ซึ่งอาจารย์ปานเทพเป็นคนโพสต์ประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วคุณหมอวรงค์เองก็ได้เดินทางไปเข้าพบคุณสนธิไปขอบคุณนะฮะคุณสนธิมาเรียบร้อยแล้วนะคือคุณหมอเองก็ตกใจนะว่าคุณสนธินะพูดถึงประเด็นคุณหมอวรงค์นะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้แน่นอนเรากำลังพูดถึงประเด็นร้อนแรงของสังคมก็คือประเด็นประกันสังคมผมขอย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะทั้งสองท่านเห็นด้วยกับการที่ว่ามันไม่ควรที่จะใช้งบไม่ว่าจะเป็นเงินสมทบเองก็ดีหรือภาษีของประชาชนเองก็ดีไปใช้จ่ายในสิ่งที่มันไม่ควรจะที่มันฟุ่มเฟือยเกินไปที่มันฟุ่มเฟือยเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสูตรเรื่องของปากกานะเรื่องของปฏิทินหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือมุมมองของทั้งสองท่านเห็นตรงกันว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเกิดลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือ
ประเด็นของสำนักงานประกันสังคมที่คุณผู้ชมตอนเนี้ยหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าไอ้เงิน 2.8 ล้านบาทที่อยู่ในกองทุนเนี่ยเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างทำอะไรบ้าง แล้วผลกำไรมันงอกเงยมากน้อยแค่ไหนทำไมมันดูไม่ชอบมาพากลในหลาย ๆ โครงการหลาย ๆ กรณีนั่นคือสิ่งที่เราพูดคุยกันอยู่ มีผู้ประกันตนอยู่ทั้งหมด25 ล้านคนนะฮะในประเทศไทยใช่ไหมคุณหมอ ถูกต้องฮะ 25 ล้านคน ผมถึงตั้งคำถามไปเพราะมีบางคนบอกว่าเราคือสื่อส้ม ผมก็งงเหมือนกันนะอาจารย์ศิโรจน์เราเป็นสื่อส้มยังไง การพูดเรื่องประกันสังคมไม่เกี่ยวกับสีเสื้อเลยครับ เป็นเรื่องผู้ประกันตนทุกคน ก็ใช่อะผม ที่ถูกหักเงินเดื ผ อน มถึงบอกว่าเรากำลังเรียกร้องความเป็นธรรม ครับ ถูกต้องไหม ครับ คุณหมอว่าลงค์เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ประกันตน 25 ล้านคนนะฮะมันเกี่ยวกับพรรคด้วยเหรอมันเกี่ยวกับสีส้ม เวลารัฐบาล มัน หัก เกี่ยวกับสีเสื้อด้วยเหรอ เงินเขาไม่ได้เลือกจากสีเสื้อ คุณจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวสี โดน ทา เหมือนกันหมด ทุกคนโดนครับ ถูกต้องไหมฮะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสีเสื้อโอเค อาจจะมีบางคนคิดว่ามีบางพรรคพูด แต่ว่านั่นไม่ใช่ความผิดของพรรคที่พูดนะครับมันต้องถามกลับไปว่าพรรคอื่นทำไมมันไม่พูด ทีนี้ขอเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ครับ เมื่อกี้คุยกันเรื่องที่ไม่ควรทำแต่ดันทำ ฮะ มีอีกเรื่องหนึ่งผมก็คาใจนะค ครั รับบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปลายปีเหมือนกันนะครับปลายปีเนี่ยมันมีการประชุมครั้งหนึ่งซึ่งปกติปลายปีเราก็คาดหวังว่าจะเกิดเรื่องดีๆใช่ไหมทีมคุณหมอนะครับวันนั้นเนยมีการประชุมวาระหนึ่งเข้ามานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่คิดว่าจะมีใครค้านคือประกันสังคมนะครับโดยประกันสังคมก้าวหน้าเขามีแนวคิดจะทำสิ่งที่เรียกว่า baby box baby box ก็คือการเหมือนกับเป็นของขวัญแรกเกิดสำหรับผู้ประกันตนที่มีลูกนะครับจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ถ้าคุณมีลูกเนะครับเขาจะมีชุดของขวัญประมาณ 3,000 บาท เป็นพวกผ้าอ้อมเป็นพวก ขวดนม เด็กอะไรพวกนี้ผม จุกอะไรเงี้ยฮะ อะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้คนมีลูกต้องมีอะไรมั่งแต่จำได้ว่ามันเป็นประมาณนี้ วันนั้นเนี่ยผมเดินทางไปประชุมด้วยความรู้สึกว่าวันนี้ชีวิตดีจริงๆ สิ้นปี เราจะได้ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเด็กๆนะครับคงไม่มีใครค้านเราในที่ประชุมนะครับผมไม่ได้เป็นคนเสนอนะครับแต่มีคนอื่นเสนอเรื่องจะทำเบบี้บ็อกซ์ปรากฏว่าเรื่องอย่างการทำเบบี้บ็อกซ์คือการช่วยเด็กแรกคลอดเนี่ยนะถูกค้าน โดยกลุ่มที่ค้านคือกลุ่มที่เชียร์การทำปฏิทินประกันสังคม และคือกลุ่มที่เชียร์การเอาเงินผู้ประกันตนไปซื้อหมวกซื้อเสื้อแจกผู้นำแรงงาน คุณทินคุณหมอนึกออกไหมมันประหลาดไหมในโลกนี้มันมีบางคนนะครับที่เชียร์การทำปฏิทินปีละ50 ล้าน เชียร์การเอาเงินผู้ประกันตนไปทำเสื้อทำหมวกแจกผู้นำแรงงาน แต่คัดค้านการเอาเงินผู้ประกันตนเนี่ยมาทำเบบี้บ็อกซ์ชุดช่วยเด็กแรกคลอด แต่ผมเจอมาแล้วนะครับ พอเรื่องอย่างเงี้ยค้านและเหตุผลที่ค้านคืออะไรทราบไหมครับ คือ มันเปลือง เดี๋ยวกองทุนเจ๊ง แต่พอทำปฏิทินประกันสังคมปีละ50 ล้าน ไม่กลัวเปลือง อ้างว่ามีบางคนอยากได้ต้องทำต่อ แต่พอเป็นเบบี้บ็อกซ์เพื่อช่วยเด็กมันเปลืองเดี๋ยวกองทุนเจ๊ง วันนั้นเป็นวันที่ผมรู้สึกชีวิตเลวร้ายสุดสิ้นปี เรื่องดีๆควรจะเกิดขึ้นกับเด็กที่เป็นลูกผู้ประกันตน แต่พอเสนอเข้ามาเนี่ยมีคนค้าน โดยคนค้านนะครับ ก็คือกลุ่มนายจ้างบางกลุ่ม ครับ ซึ่งไม่อยากให้มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมแบบที่เป็นแบบปัจจุบันคือผู้ประกันตน1 คนเลือกได้ 7 คน คือในคณะกรรมการอนุกรรมการประกันสังคมชุดต่างๆ มันจะมีปัญหาหนึ่งคือ ครับ จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งจริง ๆ ที่แบบพอทำปฏิทินประกันสังคมเชียร์ ครับ พอทำเสื้อทำหมวกแจกพวกผู้นำแรงงานเชียร์แต่พอจะเพิ่มสวัสดิการให้ลูกหลานผู้ประกันตนเนี่ยค้าน แล้วคนเหล่านี้เป็นบอร์ดมีอาชีพเป็นบอร์ดแต่ไม่ใช่บอร์ดมืออาชีพ แล้วคนเหล่านี้มีอิทธิพลเหนือสำนักงานประกันสังคม โดยรัฐมนตรีสนับสนุนในบางยุคมาตลอดเวลา สิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์พูดคุณหมอวรงค์ครับมันสะท้อนอะไร คือผม สะท้อนอะไรให้คุณหมอวรงค์และคุณหมอวรงค์จะแก้ปัญหานี้ยังไง ผมคิดว่า ถ้าสมมติเกิดมีอำนาจใน ในหลักคิดผมว่ามันคือความเลวร้ายของวิธีคิดของคนที่เข้าไปเป็นบอร์ดนะคือเราต้องเข้าใจว่าโครงการประกันสังคมเนี่ยมีผู้ประกันตน25 ล้านคน ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถซัพพอร์ตเพราะขณะนี้เขามีสิทธิประโยชน์อยู่7 อย่างอยู่แล้ว แต่อะไรในโอกาสที่เหมาะสมหรือโอกาสสำคัญเนี่ยถ้าสามารถมีงบประมาณที่จะเข้าไปดูแลผู้ประกันตนนั่นคือเป้าหมาย คือประกันสังคมเนี่ยต้องดูแลที่เป้าหมายก็คือเป้าหมายก็คือผู้ประกันตน25 ล้านคน ถูก ที่ ครั เขา บ ได้ประโยชน์ ถ้าเขามีลูกมีหลานขึ้นมาเนี่ยเพราะสิทธิในการดูแลไอ้การตั้งท้องการคลอดลูกอะไรมันก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่เขามีอยู่แล้วใช่ไหมอะไรที่จะเข้าไปดูแลสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมให้เขาได้ผมว่าเราต้องสนับสนุนนั้นสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ไอ้พวกที่ว่าไปเป็นบอร์ดแต่ไม่ใช่บอร์ดมืออาชีพแล้วจริงๆแล้วด้วยหลักการของการเป็นบอร์ดมันควรจะกำหนดวาระที่ชัดเจน เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะประกันสังคมเนี่ยแม้แต่สปสชที่ผมไปตามเรื่องคล้ายๆกัน คือบางคนเป็นบอร์ดตลอดยาวเป็น10 ปีแล้ว ใช่เราไม่มีความรู้ความสามารถ หมุนไปหมุน ด้ มา วย หมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยกฎหมายอย่างเงี้ยมันต้องแก้ให้ชัดเจน ว่าคุณเป็นบอร์ดสมมติว่ากำหนดไว้ไม่เกิน2 วาระต้องจบนะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่หมุนไปอยู่บอร์ดอื่นบอร์ดย่อยบอร์ดอนุบอร์ดอะไรเนี่ยมันคงต้องจบเพราะว่าสังคมมันมีคนเก่งๆคนใหม่ๆเข้ามาเยอะงั้นความเห็นผมแม้แต่ที่ผมเคยไปตามเรื่องสปสชผมคิดตรงกันคือ คนที่มี
วาระดำรงตำแหน่งของบอร์ดถ้ากำหนดไว้2 วาระต้องจบที่ 2 วาระไม่มีสิทธิ์โยกหมุนไปอยู่ในบอร์ดอื่นๆ ควรจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆ ที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารประกันสังคมบ้าง นี่คือการแก้ที่โครงสร้างอันนี้ คืออย่างในอันนี้คือจุดโครงสร้าง แต่ผมก็อยากต้องย้ำนะว่าหัวใจสำคัญของระบบกองทุนทั้งหมดรวมทั้งราชการด้วยมันหนีไม่ต่างกันเท่าไหร่คือทุจริตและประพฤติมิชอบ มันอยู่ตรงนี้แค่นี้เอง แต่เคสประกันสังคมมันละเอียดกว่านั้นคุณหมอมันไม่ใช่ทุจริตโดยตรงไงมันมีช่องว่างให้ออกมติที่ถูกกฎหมายแล้วทำเรื่องซึ่งไม่ควรทำ คือมันต้องแก้กฎหมายไงอาจารย์คือถ้าเราไปดูในข้อกฎหมายอะไรที่เปิดโอกาสให้กระทำในสิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะบังเอิญผมไม่ได้อ่านกฎหมายประกันสังคมมากแต่หลักคิดมันมีอยู่ว่าทำยังไงก็แล้วแต่ที่จะสามารถควบคุมในการใช้จ่ายเงิน เพื่อเป้าหมายผู้ประกันตนอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นผู้ประกันตนมันยังพอรับฟังได้เพราะเป็นเงินของเขาแต่ถ้าคุณทำไปเพื่อเอาหน้าเอาตาหรือเป็นสวัสดิการของผู้บริหารระดับสูงมันไม่ได้มันเอาเงินของเขามาผู้ยืมพยายามอย่างนี้ขนาดนี้ไม่ได้งั้นผมคิดว่าในความเห็นผมอยากจะลื้อหลายมาตราที่ทำให้ผู้ประกันตนเสียประโยชน์ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ผมว่านี่คือเป้าหมายของกองทุนประกันสังคมก็คือไปปรับ ผมเชื่อว่าต้องไปแก้กฎหมาย เพื่อให้เขาไม่สามารถที่จะทำตามอำเภอใจได้ถูกต้องแล้วหัวใจสำคัญคือ ง่าย ผมไปอ่านในระหว่างที่ว่างๆเนี่ยที่นั่งรอเข้ารายการไปอ่านว่ากองทุนที่ซักเซสของโลกอย่างญี่ปุ่นเป็นกองทุนประกันสังคมที่ใหญ่ที่สุดในโลกมูลค่าเขาหลักทรัพย์เขาประมาณ65-66 ล้านของเราแค่ประมาณ 2.85 ล้านมันแตกต่างกันลิบลับหลักเขาชัดเจนเลยว่าบอร์ดบริหารกำหนดนโยบายนี่คือบอร์ดบริหารในส่วนบอร์ดปฏิบัติโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนสุดท้ายประกันสังคมก็หนีไม่พ้นเรื่องการลงทุนฝ่ายบริหารฝ่ายการเมืองต้องไม่มีสิทธิ์เข้ามาแทรกแซงงั้นผมว่าอนาคตประเทศไทยต้องเป็นอย่างนี้คือบอร์ดเพื่อการลงทุนนี่เขาก็ต้องตัดสินใจเรื่องการลงทุนแบบอิสระและต้องมีมืออาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนักแล้วแต่เป็นรายละเอียดงั้นสำคัญคือฝ่ายการเมืองแค่คุมนโยบายต้องไม่มาแทรกแซงเรื่องการบริหารของกองทุนในเรื่องการลงทุนโอเคอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปต่อเรื่องของประเด็นของคุณไอซ์รัชนกศรีนอกนะครับที่มีการโพสต์เรื่องของการนั่งเครื่องบิน First Class นะฮะนี่ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณพิพัฒน์ด้วยนะครับอย่างนี้ฮะผมทวนสั้นๆนิดเดียวนะฮะคุณไอซ์โพสต์เปิดรายชื่อคุณพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยอ้างว่าเป็นบุคคลที่กล้าใช้เงินผู้ประกันตนนั่งเครื่องบิน First Class แต่ต่อมาได้มีการแก้ไขข้อความว่าคุณพิพัฒน์รัชกิจประการไม่เคยนั่ง First Class เคยนั่งแต่ Business Class สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าใครบ้างล่ะที่สามารถใช้เงินของผู้ประกันตนนั่งเครื่องบิน First Class และ Business Class ซึ่งใบละหลายแสนบาทนี่นะครับไปดูงานเนี่ยมี2ตำแหน่งด้วยกันนะฮะที่ใช้ได้ก็คือระดับปลัดกระทรวงแรงงานนะกับระดับรัฐมนตรีซึ่งในประเด็นนี้นะครับพอคุณไอซ์โพสต์ไปปั๊บเมื่อวานนี้เองนะฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขออภัยถูกฮะกระทรวงคมนาคมอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะฮะท่านโพสต์ Facebook ชี้แจงข้อเท็จจริงบอกว่าทุกครั้งในการเดินทางประชุมจะเลือกนั่งเฉพาะ Business Class เท่านั้นยึดหลักใช้เงินกองทุนประกันสังคมแบบประหยัดและเท่าที่จำเป็นเพราะรู้ว่าเป็นเงินผู้ประกันตนพร้อมทิ้งท้ายนะครับจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมุ่งมั่นทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไปนี่นะฮะท่านบอกว่ายึดหลักใช้เงินกองทุนประกันสังคมแบบประหยัดเท่าที่จำเป็นหลายคนก็อาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าท่านก็มีเหตุผลไม่ได้นั่ง First แต่ในเวลาเดียวกันก็เกิดคำถามเหมือนกันเนาะ Business Class มันก็ไม่ได้ถูกนะมันก็ไม่ได้ถูกมันก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับมันก็เลยบางคนก็รู้สึกว่ามันย้อนแย้งในตัวเองเหลือเกินในประโยคนี้ไม่แน่ใจว่าท่านโพสต์ออกมาแบบนี้มันจะทำให้สถานการณ์หรือการมองมันดีขึ้นหรือเปล่าผมว่ามันสะท้อนอย่างนี้คือว่าในโลกของนักการเมืองนะครับในโลกของรัฐมนตรีนะครับหรือว่าในโลกของสสหรือสวในบ้านเราเนี่ยคนเหล่านี้เขาอยู่ในโลกแบบนี้กันจริงไงคุณทินคือเขาคิดว่าเมื่อเขาได้เป็นนักการเมืองนะครับเขามีสิทธิ์จะนั่ง First Class หรือ Business Class ถ้าเขาไม่นั่ง First Class มันถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แล้วที่พวกเราจะต้องสำนึกว่าผมไม่นั่ง First Class ผมนั่ง Business แต่ผมเป็นประชาชนเกิดมาผมก็ไม่เคยนั่ง Business นะครับแล้วผมว่าคนไทยค่อนประเทศหรือเกินประเทศขึ้นเกิน 80% ของประเทศในชาตินี้เราก็ไม่เคยนั่ง Business สำหรับผมซึ่งเป็นประชาชนแล้วเสียภาษีให้พวกคุณเนี่ยครับผมคิดว่าแม้กระทั่ง Business คุณก็ไม่ควรนั่ง
ไม่ควรนั่งเลยนะครับถ้าตูดขอโทษนะครับก้นประชาชนธรรมดาอย่างพวกเรานั่งเครื่องบินเนี่ยนะครับเรานั่งอีโคโนมีคลาสได้ แล้วไอ้ก้นของนักการเมืองไอ้ก้นของรัฐมนตรีไอ้ก้นของพวกปลัดนะครับขอโทษก้นของพบทบพบทรพบทั้งหลายด้วยเนี่ยนะครับก้นเหล่านั้นมันเป็นก้นเทวดาหรือไงก้นเหล่านั้นมันใหญ่มากจนมันสัมผัสเบาะแบบคนธรรมดานั่งไม่ได้หรือไงคุณเป็นฝีที่ก้นเหรอคุณถึงต้องนั่งเก้าอี้เทวดานะครับอย่ามาอ้างว่าไม่ได้นั่ง First Class ผมนั่งแค่ Business ก็เงินประชาชนผมเรียกร้องอย่างนี้เลยนะครับ ยังไงฮะ นักการเมืองทุกคนสสสวปลัดผบตรผบทรทุกหน่วยงานข้าราชการด้วยนะครับไปไหนมาไหนคุณนั่งอีโคโนมีคลาสเหมือนธรรมดาเหมือนคนธรรมดาแล้วถ้าคุณอยากจะนั่งแพงกว่านั้นคุณจ่ายตังค์เองครับ จ่ายส่วนต่าง สสไม่ได้คนจน สวไม่ได้เป็นคนจน ผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการอากาศปลัดต่างๆ นายกรองนายกไม่ได้เป็นคนจน ถ้าคุณอยากจะเกินกว่าชั้นประหยัดคุณจ่ายเงินเอง อยากสบายก้นจ่ายเงินเองอย่าเอาเงินพวกผมไปให้คุณสบายก้น มันไม่สมบางคนอาจจะบอกให้มันไม่สมฐานะนะของรัฐมนตรีนะเป็นรัฐ อยาก มนต ส รี มฐานะจ่ายตังค์เองครับ ผบตร มีแจ๋วจริงต้องจ่ายเงินเองไม่ใช่เอาเงินประชาชนจ่าย เป็นหน้าตาของประเทศ ไม่ได้ อย่างนี้ เอาเงินประชาชนจ่ายกระจอก คนเอาเงินชาวบ้านจ่ายให้ก้นตัวเองคนกระจอก คนเจ๋งจริงเอาเงินตัวเองจ่ายจริงครับอยากนั่งหรูแต่จะให้เงินประชาชนจ่ายอย่างเงี้ยคนกระจอก แต่เป็นตัวแทนประเทศนะตัวแทนรัฐบาล ตัวแทนประเทศก็ต้องอยู่แบบ ป ประ ระชาชนครับ ประชาชนแค่นั่งชั้น3เนี่ยยังไม่ค่อยมีตังค์กันเลย ยังต้องนั่งรถทัวร์กันแล้วคุณเป็นตัวแทนประชาชนแต่คุณอยู่แบบเทวดา โอเค ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมาเป็นตัวแทนประชาชนคือเลิกคิดสักทีไอ้ความคิดว่าผมเป็นสสเป็นสวผมต้องนั่งอย่างต่ำ business เลิกทุเรศ คือ หมอลองคิดยังไงให้ประเด็น ถ้าถามความเห็นผมเนี่ยผมนั่งได้หมดนะผมนั่งหลังรถกระบะมาเยอะแล้วนั่งหลังรถปิกอัพมาเยอะแล้วชีวิตผมเนี่ยคือผมไม่ได้วิตกกังวลอย่างนี้ แต่ผมคิดว่าถ้าเราคิดว่ามันไม่เหมาะสม ผมไม่ได้ซีเรียสจริงๆนะคุณก็ออกระเบียบให้ชัดเจนไปเลยว่าทั้งทุกคนทุกตำแหน่งเวลาเดินทางต้องนั่งอีโคโนมีคลาสเท่านั้นจบเลยนะคือถ้าคิดว่าประเทศต้องไปอย่างนั้น จริงๆ อันนี้ผมไม่ได้วิตกกังวลอะไรกับเรื่องพวกนี้เลย ผมพร้อมที่จะนั่งได้ทุกคลาสเลยหรือแม้แต่นั่งรถไฟผมก็นั่งได้ไม่มีปัญหา แต่เพียงแต่ว่าถ้ามองในเชิงหลัก อย่างสมมติว่ากองทุนที่มาช่วยบริหารของประกันสังคมเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว คืออย่างหลักธุรกิจเขาเนี่ยถ้าเกิน4ชั่วโมงเขาให้นั่ง business class นี่คือหลักสากลคือผมก็แฟร์นะถ้าคุณจะออกระเบียบว่าถ้าเกิน4ชั่วโมงให้นั่ง business class ได้อันนี้เป็นหลักสากลทุกบริษัททั่วโลกเนี่ยปฏิบัติเหมือนกันหมด แต่ถ้าเราเห็นว่าประเทศยังแย่อยู่ คุณก็ออกระเบียบมา ผมก็พร้อมที่จะยกมือให้ด้วยนะสสทุกคนต้องนั่ง business ต้องนั่งอีโคโนมีคลาสเวลาเดินทางไปต่างประเทศต้องอีโคโนมีคลาสเท่านั้นแล้วข้าราชการทุกระดับต้องอีโคโนมีคลาสเท่านั้นแต่ถ้าใครจะจ่ายส่วนเกินไปนั่ง มันเรื่องของเขา ก็เป็นเรื่องของเขา เงิน ผมพร้อมนะผมยินดีผมไม่มีปัญหาเลยเพราะผมว่ามันเป็นเรื่องมันก็อยู่ที่ประชุมส่วนใหญ่ผมไม่มีปัญหา แต่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนเคารพกติกาตรงนี้ถ้าหลักสากลเขาบอกว่า4ชั่วโมงขึ้นไปทั่วโลกยอมรับนั่งบิสเนสคลาสได้ ผมก็ไม่ปฏิเสธนะแต่ถ้าประเทศไทยขณะนี้ยังแย่อยู่ อย่าไปรบกวนเงินภาษีเงินของพี่น้องที่เขาประกันตนจ่ายเข้ามา ต้องอีโคโนมีคลาสนั้นผมได้ไม่มีปัญหา หลักนี้น่าคิดเหมือนกันนะเพราะเรายึดหลักสากลสมมติต่างประเทศเขาใช้อย่างนี้ใช่ไหมรัฐมนตรีของประเทศนู้นประเทศนี้ไม่เกิน4ชั่วโมงก็นั่งอีโคแต่ถ้าเกิน4ชั่วโมงถ้าเป็นรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีนั่ง business class ได้อย่างเงี้ย ผมว่าหลักสากล หลักนี้ หลายประเทศไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อ๋อ อันที่ ผมไม่ทราบ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือผมคิดว่ามันมีหลักสากลหลายอย่างที่ต่างประเทศเขาทำกันดีๆแล้วเราก็ไม่ทำ โอ ใช่ไหม เค ครับเพราะฉะนั้น ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ไม่เกี่ยวมันมีหลักสากลหลายเรื่องมากที่ดีแล้วประเทศเนี่ยเราเนี่ย ไม่ เรื่องที่ อาจารย์ ไม่ เราคุย ทำอันนี้ไม่ได้ว่าคุณหมอนะ อ่า ไม่ใช่อันนี้ตอบที่คุณทีนถามดูเดี๋ยวเหมือนว่าคุณหมอแต่ผมบอก ไม่ได้ว่าคุณหมอ ไม่ใช่ แต่ว่าเรื่องหลักสากลเนี่ยบ้านเรามันชอบอ้างแบบเรื่องปฏิบัตินึกออกไหมครับคืออะไรถ้าเข้าทางตัวเองเนี่ยอ้างสากล แต่ถ้าไม่เข้าทางตัวเองบอกว่าอ๋อเมืองไทยมันแบบไทยๆไม่ต้องเหมือนที่อื่น เพราะฉะนั้นไม่ได้ว่าคุณหมอนะครับเดี๋ยวคุณหมอโกรธตอบที่คุณทินถามว่าผมคิดว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเรื่องที่ควรทำเนี่ยนะครับทำเลย ไม่ต้องอ้างเรื่องสากลหรือไม่สากลเราทุกคนรู้อยู่แก่ใจผมไม่เคยเป็นสสไม่เคยเป็นสวไม่เคยเป็นปลัดไม่เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครับ แต่ถ้าถามผมนะผมไม่กล้านั่งเงินจากภาษีประชาชนขนาดนั้นว่าเอาพูดตรงๆนะสมัยเวลาผมสอนหนังสือเนี่ยนะใครเชิญผมไปต่างจังหวัดเนี่ยผมบอกเลยว่าโรงแรมที่เอาให้ผมนอนขอไม่เกิน600 บาทคนอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะครับคนอื่นขอโรงแรม4 ดาว 5 ดาว ผมเป็นคนแบบนี้ครับผมเป็นคนที่ทุกวันนี้เวลาใครเชิญผมไปต่างจังหวัดเนี่ยนะมหาลัยไหนเชิญไปเนี่ยผมไปถึงจุดที่ผมไม่บอกกำหนดการแล้วนะเพราะผมรู้ถ้าผมบอกกำหนดการเกิดอะไรรู้ไหมครับ อะไรฮะ ต้องเอารถมารับมีคนมารับพาไปกินข้าว VIP ซึ่งจะเป็นร้านหรูของจังหวัด ทุกวันนี้มหาลัยเชิญผมไปทุกมหาลัยผมบอก นี่ ว่า ตรวจสอบได้ใช่ไหมที่อาจารย์พูด ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับถ้าใครมีเรคคอร์ดว่าผมไปไหนขอไปกิน VIP ตรวจได้ครับ
เดี๋ยวนี้ผมถึงจุดที่ใครเชิญผมไปไหนผมไม่บอกกำหนดการแล้วเพราะผมไม่อยากมาเถียงหน้างานว่าเฮ้ยผมไม่อยากนั่นผมไม่บอกกำหนดการใครเลย จบปัญหาไปถึงผมดีของผมเองกินข้าวต้มอะไรของผมไป อาจารย์ผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับ เชิญครับ เพราะว่าผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ คือบังเอิญอะสมัยตอนที่ผมเคยเป็นสสบังเอิญสสทุกคนก็นั่ง business class นะแต่ผมกำลังจะคิดว่า ครับ ผมเนี่ยไม่อยากให้เรามาถกเถียงไอ้เรื่องนั่งเครื่องบิน ถ้าเราประกาศไปเลยว่าประเทศไทยเนี่ยข้าราชการทุกระดับควรจะนั่งเครื่องบินอีโคโนมีคลาสเหมือนกัน คือผมก็พร้อมนะผมก็ถ้าอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองมาก ผมก็พร้อมที่จะนำเสนอในสภาให้แก้กฎระเบียบของกระทรวงไปเลยว่า ก็ชัดเจน ทุกคนต้องนั่งอีโคโนมีคลาสแล้วก็ใครอยากนั่ง business class คุณก็ on top เอาคุณจ่ายส่วนต่างไป แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยบริษัททั่วๆไปเวลาเดินทางต่างประเทศเกิน4 ชั่วโมงเขาให้นั่ง business class อันนี้เล่าให้ฟังเฉ อัน ย นี้ถ้าเป็นบริษัทถ้าเป็น corporate ใช่ฮะถ้ามันเกิน4 ชั่วโมงบางบริษัทอาจจะตั้งเป็น6 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ คือผมก็เคยถามรัฐมนตรีบางคนเขาบอกว่าแหมอาจารย์ ผมอายุมากแล้วเดินทางไกลมันนั่งไม่ไหว เขามีตังค์เขาจ่าย on top ไปสิ ก็นั่นแหละ เนี่ยแฟร์ไง ผมโอเคเลย แล้วก็จะเรียกร้องให้ทุกฝ่ายแล้วให้ต่อไปนี้คุณต้องนั่งอีโคโนมีคลาสไปใครอยากจะนั่ง business คุณจ่ายเพิ่มไป ต้องย้ำว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่สวข้าราชการระดับสูงก็เป็นนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องค่านิยมในบ้าน คือเราเป็นสังคมที่คนที่มีตำแหน่งชอบคิดว่าการมีตำแหน่งเนี่ยเขาจะต้องได้อภิสิทธิ์บางอย่าง ซึ่งมันผิดไงจริงๆมันควรจะคิดในทางกลับกันว่ามีตำแหน่งเนี่ยอยู่ให้เหมือนประชาชนแล้วประชาชนจะนับถืออคือคนที่มีตำแหน่งในบ้านเราชอบคิดว่าขอให้ดูได้อยู่แบบคนใหญ่คนโต ถ้าตำแหน่งใหญ่ต้องได้นอน5 ดาวนะครับถ้าบินเครื่องบินเนี่ยต้องไม่นั่งบินเครื่องบินโลคอสเช็คดูได้นะครับข้าราชการบ้านเราระดับสูงเนี่ยเขาไม่นั่งโลคอสเพราะมันดูกระจอกบ้านเรามันมีค่านิยมบ้าๆบอๆแบบเนี้ยโดยไม่คิดว่าประชาชนจ่ายคือผมว่าเลิกพวก แต่มัน นี้ ถึ ห งเหมือนกันเปล่า ถึงเหมือนกัน หายถึง ครับ ว่าเครื่องบินมันก็ถึงเหมือน ถึงเหมือนกันแต่มันคือ low cost มันไม่ได้ mileage ชอบเก็บ mileage ไม่ได้ mileage มันมีอะไรแบบนี้ในคนระดับสูงเนี่ยมันไม่ได้เก็บไมล์ซึ่งไมล์เนี่ยก็ประชาชนจ่ายผมถึงถามไงว่าคนอย่างปลัดคนอย่างผบนู่นนี่แต่ละคนเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเกษียณอายุได้เงินบำนาญ70,000 80,000ทำไมต้องมาเอาหยุ่มยิ้มแม่แค่ระหว่าง low cost ไม่ low cost ยังขอเอาไม่ low cost เพื่อได้ mileage เนี่ยคุณไม่ได้จนนะแต่คุณชินกับการมีอภิสิทธิ์ชนไง แล้วพอตัดภาพมาที่กองทุนที่มีเงินสูงถึง 2.8 ล้านบาท 2.8 ล้านบาทนะครับก็คือ2ล้าน8แสนล้านนะฮะแล้วเขาบอกเขาทำกำไรปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่70,000 80,000 ล้านถูกไหมฮะ70,000 80,000 ล้าน 80,000 เยอะมากฟังดูเยอะนะไม่เดี๋ยวก่อนฟังดูเยอะนะฮะแต่ถ้ามาหารจริง ๆ กับกองทุนที่มันใหญ่ขนาดนี้ แล้วคุณได้กำไรประมาณ 7-8 หมื่นล้านเนี่ยมันไม่ถึง 2%ไม่ถึง 3%ขออภัย 2%กว่าของ2 ล้านกว่าเนี่ย ใช่ ไหมฮะมันก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยตกลง คืออย่างนี้ผมว่าแยก2 เรื่องนะครับเรื่องผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยผมเข้าใจว่าตัวเลขที่ผมเคยรู้เมื่อ 4-5 ปีก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ 5%นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ฝ่ายการลงทุนนะครับเขาเคยเปิดเผยมาอยู่ที่ 5%แต่ไอ้ตัวเลขที่ประมาณ 80,000 กว่าล้านเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่บอร์ดคนหนึ่งไปโพสต์ในไลน์กลุ่มที่มีการด่าว่าสื่อเฮงซวย คือปัญหาคือ ผมก็สื่อเฮงซวยด้วยหรือเปล่า โอ้ ผมเป็นสื่อเหมือนกัน คือในสายตาบอร์ดคนนั้นทั้งประเทศก็คงเฮงซวยหมดนะครับท่านดีอยู่คนเดียวนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะบอร์ดท่านนั้นเนี่ยไม่มีความรู้มากเกินไปหรือเปล่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ทำไม ก็คือถ้าดูหลายๆเรื่องที่ท่านแสดงความเห็นทั้งในที่ลับและที่แจ้งเนี่ยนะครับบอร์ดท่านเนี่ยนะครับซึ่งเมื่อกี้เรามีภาพท่านด้วยเนี่ยท่านอยู่ในบอร์ดอนุไอทีด้วยนะครับท่านอยู่ในอนุไอทีเราทราบไหมครับว่าในอนุไอทีเนี่ยบอร์ดท่านนี้เคยพูดว่ายังไงนะครับมีอนุกรรมการประกันสังคมฝ่ายไอทีท่านหนึ่งชื่อคุณแม็กซ์นะครับธีรชาติหล่อตระกูลบอกว่าคือคุณแม็กซ์เนี่ยเขาเป็นสายไอทีเป็นเนิร์ดไอทีเลยนะครับอยู่เขาทำเพจพวก Stock Radar นะครับเป็นกลุ่มทำพวกนั้นคือตัวจริง IT อ่ะ โอ้โหคือตัวท็อป ตัว ข จ อ ริ ง ง ประเทศเลย ด้าน IT เก่งเลยเนี่ยเขาก็ไปช่วยประเทศด้วยการไปเป็นบอร์ดประกันสังคมด้านไอทีเจอบอร์ดท่านเมื่อกี้ที่เราเห็นเดินไปเดินมาเนี่ยบอกว่าอนุกรรมการด้านไอทีเนี่ยไม่ควรคุยเรื่องฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์คุณทินคิดดูอนุกรรมการด้านไอทีไม่ควรคุยเรื่องซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์แล้วจะคุยเรื่องอะไร คุยเรื่องอะไรฮะ กระดานชนวนเหรอครับ ฮะ ดินน้ำมันเหรอครับ ฮะ สีน้ำเหรอครับสีไม้เหรอครับ ฮะ ดินสอครับ ฮะ อนุกรรมการไอทีมันต้องคุยเรื่องซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ก็มันคือ IT ก็มันคือเรื่องไอทีอ่ะแล้วเรามีอนุกรรมการแบบนี้อยู่ แล้วคนแบบนี้อยู่ทั้งอนุกรรมการไอทีอนุกรรมการการลงทุนเนี่ยผมถึงบอกครับว่าปัญหาของกองทุนประกันสังคมเนี่ยคือเรามีคนที่มีอาชีพเป็นบอร์ดแต่ไม่ใช่บอร์ดมืออาชีพ และคนเหล่านี้ต้องการล้มการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ให้เป็นแบบที่ผู้ประกันตน1 คนเลือกตัวแทนได้คนเดียว ทุกวันนี้ผู้ประกันตน1 คนเลือกได้7 คนแต่คนกลุ่มนี้อยากให้ผู้ประกันตน1 คนเลือกผู้แทนได้คนเดียว
อย่างนี้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยเดี๋ยวจะให้คุณหมอวรงค์แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในการที่จะเลือกบอร์ดประกันสังคมของแรงงานถูกต้องไหมครับ คือทั้งบอร์ดจริง ๆ ทั้งหมดประกอบไปด้วย 21 ท่าน ใช่ครับ 21 ท่าน คือ 7 ท่านเนี่ยมาจาก ราชการ มาจากราชการ ในจ้าง อีก7ท่านก็คือมาจากลูกจ้าง ใช่ อีก ครับ 7ท่านมาจากนายจ้าง ใช่ครับ ซึ่งเป็นการโหวต ครับ การโหวตเนี่ยคือ 1 คนสามารถโหวตได้ 7 คน ใช่ ถูกต้องไหมฮะลงเสียงให้ 7 คนสมมติมี100 คนเนี่ยเราเลือก1 2 3 4 5 6 7อะไรก็ว่าไปเราเลือกได้ 7 คนถูกต้องไหมฮะ ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาแรงงานเนี่ยจะเลือกเนี่ยบางทีเขาก็ต้องคุยกันเฮ้ยในบรรดา100 คนน่ะคุณหมอลงคนไหนเขาทำเพื่อเราจริงๆวะถูกต้องไหมฮะ ใช่ เราก็อาจจะคุยกันแล้วบอกโอเคงั้นเรารวมหัวกันเราจะเลือก 7 คนนี้แหละหมายเลขนี้ 7 คน อันนั้นคือที่ผ่านมาหมายถึงว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น เพื่อให้บอร์ดเนี่ยแข็งแรงจริง ใช่ ๆ มาเป็นทีม แต่ตอนนี้เขาบอกไม่ใช่เขาจะเปลี่ยน ใช่ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้แค่คนเดียว เสียงมันก็กระจายสิครับ พอเสียงกระจายเสร็จปุ๊บ มันก็อ่อนแอฮะ ก็ถูกต้องมันก็จะกลับไปสู่ยุคเดิมที่บอร์ดเนี่ยถูกแทรกแซงโดยรัฐบาลและข้าราชการ คุณหมอวรงค์ถ้าวันนี้มีอำนาจเข้ามา แก้ปัญหาของสำนักงานสังคมยังไง จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีกว่าผมถามเนี่ยเขาง่ายๆเลย คิดว่าไอ้ นี่ ตรง แสดงวิสัยทัศน์แล้ว ใช่ จะแก้ปัญหาแค่สำนักงานสังคมอ่ะจะเริ่มต้นตรงไหนครับ ผมพูดใจๆเลยนะไอ้ในส่วนรายละเอียดอย่างเงี้ยผมได้หมดจริง ๆ ผมไม่ได้ซีเรียสในรายละเอียดอย่างนี้ คุณจะเลือกเป็นทีมก็ได้7 คน 7 คนก็ใช้อาจจะเบอร์1 7 คนนี้เบอร์2 7 คนนี้เบอร์3 7 คนนี้ คือผมไม่ได้ติดใจ ผมมีความรู้สึกว่าพวกนี้เป็นรายละเอียดเพราะเขาคือตัวแทนของผู้ประกันตน ครับ วิธีการคุณจะเป็นแบบว่าสมัครเป็นทีม แต่จะเลือกแยกก็แล้วแต่พวกคุณ เพราะพวกคุณอยู่กันมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อย หรือว่าจะเลือกอย่างที่อาจารย์บอกจะเอากลุ่มละ7 คน 7 คน 7 คน แล้วเข้ามาเป็นทีม ผมไม่ติดใจจริงๆไอ้ตรงเนี้ยได้หมด เพราะถือว่าอะไรที่สบายใจของทีมผู้ประกันตนเขาต้องการแบบไหนผมได้หมด เพราะว่าฝ่ายการเมืองไม่ควรจะเข้าไปลงลึกเกินไป ความรู้สึกของผม ฝ่ายการเมืองควรจะคนกำหนดนโยบาย ถ้ากำหนดนโยบายแล้วสำคัญที่สุดคือทำให้มันโปร่งใสแล้วตรวจสอบได้ หลักที่ผมมีแค่นี้เอง แล้วเพียงแต่อะไรที่เป็นอุปสรรคในการดูแลพี่น้องผู้ประกันตนเราต้องจัดการ อะไรที่เป็นปัญหาที่ทุจริตคอร์รัปชันเราต้องจัดการผมคิดว่าอันเนี้ยรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมไม่ติดใจ ได้หมดจริง ๆ อาจารย์ต้องการ7 คนผมก็ไม่เห็นเป็นไร ผมก็ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไร งั้นโอเค ถ้าอย่างนี้งั้นผมยกเป็นตัวอย่างมันจะได้เห็นภาพอย่างปฏิทิน 50 ล้านอย่างเงี้ย เอ้ยผมไม่เห็นด้วย จริงๆถ้าผมมีอำนาจผมก็จะช่วยโหวตกับอาจารย์ ไม่แต่ฝั่งที่เขาจะให้ทำเขาอ้างอย่างนี้ว่าปฏิทินเนี่ยมีรูปในหลวงเพราะฉะนั้นใครไม่เห็นด้วยกับปฏิทินคนนั้นล้มสถาบัน ไม่ได้ มันไม่ผมเจอมาแล้ว คือ คุณหมอ มันเกี่ยวกัน มีคนอ้างอย่างนี้จริงๆว่าการไม่เห็นด้วยกับปฏิทินคือคนล้มสถาบัน ผมว่า มีคนพูดอย่างนี้ นี้พูดไปเรื่อยโทษทีอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะ คือผมว่าเนี่ยมันต้องดูว่าเป้าหมายทำเพื่ออะไรถ้าในเมื่อระวังไว้ชัดเจนว่าประกันสังคมคือสำนักงานที่จะต้องดูแลคน 25 ล้านคน ที่เขาเป็นผู้ประกันตน มันต้องไปเพิ่มสวัสดิการให้เขา มันต้องไปดูแล ใช่ ดูแลเขา ถ้าระวังเป้าหมายอย่างนี้อะไรที่เป็นกิจกรรมที่ได้ประโยชน์กับเขาไม่ใช่แจกไปเรื่อย คุณไปแจกคนอื่นทำไม มันไม่ควรไปทำอะไรที่ไปวุ่นวายกับคนอื่น เพราะคุณมีหน้าที่ดูแลผู้ประกันตน 25 ล้านคนดังนั้นผมก็เคยได้ข่าวเรื่องปฏิทินผมไม่เห็นด้วย หลายสิ่งหลายอย่างที่มีความรู้สึกว่าผู้ประกันตนเขาไม่ได้ประโยชน์ให้ผมว่าคุณก็ไม่แฟร์กับเขาเพราะเขาเสียเงินมางั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้ประโยชน์ผมคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนั้น และมีโอกาสที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้เขาอย่างเงี้ยมันที่จะแฟร์ แล้วคุณหมอโอเคไม่เห็นด้วยแต่คุณหมอคิดว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลกับโครงการต่างๆ แบบนี้ไหมครับ ที่สังคมเขาตั้งคำถามยกตัวอย่างเช่น ปากกาเองก็ดีนะสูตรเองก็ดีนะครับนั่งอะไรนะ50 ล้านปฏิทินเองก็ดี และอาจจะมีโครงการอื่นๆนี่นะไปลงทุนอันนี้ไปลงทุนอันนั้น แล้วผลตอบแทนออกมาไม่ได้เป็นอย่างที่คิดใช่ไหมซื้อตึกอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณหมอคิดว่าตรงเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีความไม่ชอบมาพากลกับการทำโครงการต่างๆ เหล่านี้หรือไม่ครับ ผมเชื่อว่าถ้าให้ผมคาดเดามันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะมันมีการทุจริตนะถ้าผมเดานะถ้าผมคาดเดาผมเชื่อว่าคนไปดำเนินการอาจจะมีผลประโยชน์เพราะเดี๋ยวนี้โครงการรัฐทุกอย่างยิ่งโครงการหลาย10 ล้านเงี้ยมันมีผลประโยชน์มีเงินใต้โต๊ะหมดมันต้องจัดการปัญหาอะไรที่มันมีผลประโยชน์เกิดขึ้นแล้วอย่างที่เราพยายามย้ำกันอยู่เลยว่าสำนักงานประกันสังคมตั้งมาเพื่อดูแลผู้ประกันตนไม่ใช่ตั้งมาเพื่อดูแลผู้บริหารผู้บริหารน่าจะเป็นคนอำนวยความสะดวกที่ทำให้ผู้ประกันตนได้รับผลประโยชน์ โอเคถ้างั้นผมก็ย้อนกลับมาถามคุณหมอแล้วครับว่าถ้าคุณหมอมีอำนาจคุณหมอจะเริ่มต้นตรงไหนฮะกับสำนักงานสังคมในการที่จะให้มันโปร่งใส ผมว่าเราต้องเอาเรื่องบอร์ด ยกตัวอย่างเช่นสำคัญคือต้อง โอเค รื้ บอร์ดอย่างเงี้ยผมเริ่มเห็นภาพแล้วทำ เราต้องจับที่บอร์ดก่อนว่าอย่างน้อยเนี่ยบอร์ดที่เข้ามาเนี่ยมันควรจะต้องมีการปรับสัดส่วนให้มันพอดี และที่สำคัญที่สุดก็คือวันละ 2 ปี ไม่ใช่เอาคนที่อยากจะเป็นบอร์ดเพราะอย่างผมคิดว่ามันคล้ายๆกันหลายกองทุนมันมีปัญหาที่เยอะ ระบบราชการมันเซตคนที่ลากงอก
ใช่ กลายเป็นเจ้าของไปเลย อ๋อโอเคเริ่มเห็นภาพ งั้นอย่างน้อยโอเค ระบุไปเลยว่าคนที่เป็นบอร์ดในกองทุนนี้นะ อืม เป็นที่2 วาระคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมูฟไปอยู่บอร์ดย่อยอนุอะไรนะจบแล้ว ควรจะเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง โอเค ผมว่าอันนี้ชัดเจน อันนี้อันที่หนึ่งนะเวลาเมื่อถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคณะกรรมการประกันสังคมเท่าที่ผมดูคร่าวๆโครงสร้างใหญ่มันมีบอร์ดใหญ่ แล้วก็มันจะมีบอร์ดที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนที่เป็นหัวใจนะฝ่ายการเมืองเนี่ยไอ้บอร์ดใหญ่ต้องไม่ไปยุ่งกับบอร์ดการลงทุน คือผมเห็นข่าวเหมือนกันว่ามีการที่จะให้กองประกันสังคมขายหุ้นบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งจำได้ไหม อืม แต่รายละเอียดนี่มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่ามันถูกไม่เป็นไปตามเป้าหมาย คุณไปยุ่งกับเขาไม่ได้ตราบใดที่การเมืองเข้าไปยุ่งเมื่อไหร่เนี่ยโดยเฉพาะบอร์ดการลงทุนมันจะเป๋ทันทีงั้นเราก็ต้องวางกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าชุดนี้เนี่ยคือชุดอิสระบอร์ดเพื่อการลงทุนต้องอิสระการตัดสินใจเพราะอย่าลืมว่าเม็ดเงินเป็นล้านๆเนี่ยเวลาเขามูฟทีไปลงทุนตัวไหนทีมันมีคนได้มีคนเสีย หน้าที่ของพวกผมเนี่ยต้องทำตรงเนี้ยให้เป็นอิสระให้เขาเป็นอิสระให้ได้แล้วไม่ต้องไปพูดวายกับเขาให้เขาบริหารด้วยมืออาชีพผมว่าแค่นี้โอเคในหลักการนะ โอเค มันจะทำให้รู้เลยว่าผลตอบแทนอะไรเป็นไงมันจะเป็นกฎของธรรมชาติเศรษฐกิจดีไม่ดีรีเทิร์นดีไม่ดีอีกเป็นธรรมชาติ แล้ว เชิญครับ ผมยังเชื่อมั่นเรื่องความโปร่งใสเรื่องตรวจสอบได้ แล้วที่สำคัญที่สุดคือมันต้องมีการตั้งองค์กรตรวจสอบ กองทุนหลาย ๆ กองทุนในประเทศไทยไม่มีการตรวจสอบจากภายนอก มันมีการตรวจสอบภายในสุดท้ายมันคือคนตัวเองอะตรวจสอบคนเองมันเป็นไปไม่ได้ เห็นภาพ ครับ อันนี้คือปัญหาฮะแล้วผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้คือ มันควรจะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ประชาชนสงสัย คุณทำอะไรคุณมีมติอะไรเนี่ยประชาชนสามารถคลิกเข้าไปดูได้ เท่าที่ผมทราบหลายสิ่งหลายอย่างเข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงแล้วก็แม้กระทั่งการเปิดเผยรายงานการประชุมนะครับซึ่งตามกฎหมายต้องเปิดเนี่ยบอร์ดท่านหนึ่งที่เมื่อกี้มีในคลิปเราเนี่ยบอกในที่ประชุมว่าไม่ให้เปิด ถ้าเปิดแล้วเกิดมีคดีเดือดร้อนขึ้นมาบอร์ดเดือดร้อน รายงานการประชุมทุกวันนี้ตามกฎหมายต้องเปิดเผยหมดอยู่แล้ว แต่บอร์ดเนี่ยไม่ให้เปิด เอา เออ งั้นอย่างนี้นะฮะผมฟังคุณหมอวรงค์ผมถาม ครั คุณ บ หมอวรงค์ผมว่าผมจับใจความได้ ครั นะ บ ก็คือไปขุดลากท้องโคนเอาบอร์ดที่โปร่งใสวิธีการเลือกบอร์ดที่โปร่งใสแล้วเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อน ในการที่จะค่อยๆ ปรับสำนักงานประกันสังคม ให้กลับมาน่าเชื่อถือได้ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ใช่ อาจารย์ศิโรจน์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือว่ามีอะไรเสริมจากที่ ผ คุณ ม หมอวรงค์พูด ผมเห็นด้วยนะครับแล้วผมคิดว่าในการเลือกตั้งบอร์ดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยโปร่งใสมากนะครับเพราะว่าเราได้บอร์ดซึ่งเห็นแล้วว่าเมื่อมีบอร์ดที่โปร่งใสอย่างทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยเรื่องต่างๆที่มันถูกซุกเอาไว้เนี่ยมันระเบิดมาหมดเลยไงคือเรื่องต่างๆที่กลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าเขาเปิดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดใน 2 ปีนะครับ ครับ มันเกิดมาเป็น 10 ปีแล้ว เรื่องการบิน First Class ของรัฐมนตรีหรือปลัดเนี่ยเกิดมานานมากนะครับเรื่องการพิมพ์ปฏิทินปีละ50 ล้านเนี่ยทำมาเป็น 10 ปีแล้ว เรื่องการเอาเงินผู้ประกันตนไปทำเสื้อทำหมวกแจกกลุ่มสภาแรงงานทำมาเป็น 10 ปีแล้ว ฮะ นะครับเรื่องของการไปดูงานต่างประเทศ แล้วนอนโรงแรมชั้นหนึ่งทำมา10 ปีไปแล้วเพราะเรื่องอย่างนี้ทำมาตลอด ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาผมว่าโปร่งใสแล้ว ถึงได้บอร์ดแบบนี้มาไล่ตรวจนะครับดังนั้นอย่าไปเปลี่ยนวิธีเลือกตั้ง วันนี้การเปลี่ยนวิธีเลือกตั้งเกิดจากคนที่แพ้เลือกตั้งนะครับแล้วคนที่แพ้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยไปเป็นสวนะครับในกลุ่มที่เรียกว่าสวสีน้ำเงินเนี่ยมีคนหนึงแพ้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะครับแล้วก็ไปเป็นสวพอไปเป็นสวปุ๊บก็เอากลุ่มที่เคยลงเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมแล้วแพ้ ซึ่งกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งผูกขาดการเป็นบอร์ดมาตลอดในยุคที่รัฐมนตรีตั้งบอร์ดคือในประเทศเราเนี่ยมีกลุ่มคนที่เป็นผูกขาดเป็นบอร์ดประกันสังคม ยุคที่ไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มผู้นำแรงงานประมาณ10 คน ครับ คนเหล่านี้ปี 66 ลงเลือกตั้งแล้วแพ้หนึ่งในนั้นไปลงสวเป็นสวสีน้ำเงินชนะได้เข้าไปอยู่ในสภา แล้วก็เอาพวกแพ้เลือกตั้งเนี่ยไปเป็นอนุกรรมการต่างๆ เพื่อแก้ไขกฎหมายนี้ แล้วสวที่รวมตัวกันโดยคนที่แพ้เลือกตั้งเนี่ยก็ยื่นร่างการแก้กฎหมายนี้ไปยังสำนักงานประกันสังคม แล้วสำนักงานประกันสังคมก็เอาร่างกฎหมายจากคนที่แพ้เลือกตั้งเนี่ยมาเป็นกรอบในการเปลี่ยนวิธีเลือกตั้ง เอาแค่นี้ก่อนคนเรียนรัฐศาสตร์ก็ต้องสงสัย คุณหมอก็อยู่ในสภาก็รู้ว่าปกติสวเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ที่จะอยู่ดีจะไปเขียนกฎหมายเองแล้วให้ข้าราชการทำตามใช่ไหมเพราะสวไม่ได้เป็นตัวแทนประชาชน มันต้องมาจากสสฟีดไปยังสว แล้วให้สวดูว่าโอเคไหมอะไร แล้วหลังจากนั้นก็สภาจะส่งต่ออะไรก็ตามแต่กรณีนี้เนี่ยสวตั้งคนแพ้เลือกตั้งมาแก้กฎหมาย แล้วก็เอาร่างจากการแก้กฎหมายโดยคนแพ้เลือกตั้งเนี่ยส่งให้สำนักงานประกันสังคม แล้วสำนักงานประกันสังคม ก็เอาร่างที่สวจัดทำโดยคนแพ้เลือกตั้งเนี่ยมาเป็นกรอบในการเปลี่ยนวิธีเลือกตั้งอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยมันคือความพยายามจะเอาประกันสังคมเข้าไปอยู่ในอุ้งมือของข้าราชการบางคนและนักการเมืองบางคน ซึ่งอันนี้ตรวจสอบได้ใช่ไหมที่อาจารย์พูด ตรวจสอบได้เป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์คนที่เกี่ยวข้องก็ยอมรับว่าเขาทำจริงบันทึกก็มีแต่ละคนพูดไว้ว่ามีคนหนึ่งพูดอย่างนี้เลยว่าที่ต้องเปลี่ยนวิธีการเลือกตั้งเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยนะครับมันมีบางทีมชนะมากเกินไป มันคิดกันอย่างนี้อะครับคิดกันอย่างนี้ว่าเฮ้ยมีบางทีมชนะมากเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้คนอื่นไม่มีโอกาสเป็นบอร์ดได้เลยนึกออกไหมฮะคือเรามีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ครับ ในกติกาที่ประกันสังคมก้าวหน้าเขาไม่ได้เป็นคนเขียน วันที่ประเทศนี้มีกติกาคือผมเนี่ยเป็นคนเรียกร้องกฎหมายประกันสังคมตั้งแต่เป็นนักศึกษานะครับมีรูปให้ดูด้วยถ้าจะเอาโชว์ มีไหม เฮ้ยผมมี เอาให้ดูหน่อยมี ผมเป็นนักศึกษาที่อดข้าวเรียกร้องกฎหมายประกันสังคม ใครที่คิดว่าผมอ้วนเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณทินดูแล้วกันผมเคยมีช่วงที่หุ่นดีะครับ ตอนนี้ก็หุ่นดี เฮ้ยตอนนี้สู้ทินไม่ได้ทินฟิตเนสทุกวัน โอ้ยเดี๋ยวๆมีภาพไหมมีภาพอาจารย์จะ นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ผมอดข้าวเรียกร้องกฎหมายประกันสังคม ตอนนั้นฝนตกหนักยังอดข้าวเลยผมห้าวด้วยเป็นนักศึกษาครับตอนนั้นเหมือนยุคนี้เลยคือเรามีสวเนี่ยเป็นทหารนะครับสสเนี่ยร่างกฎหมายประกันสังคมนะครับพวกผู้นำแรงงานก็ช่วยกันร่างนะครับพอไปถึงสวเหมือนยุคนี้เลยครับสวคว่ำกฎหมายประกันสังคม เราเป็นนักศึกษาก็เลยอดข้าวหน้าสภา จนกฎหมายประกันสังคมผ่านนะครับแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คิดกันตั้งแต่ต้นว่ากฎหมายประกันสังคมเนี่ยมันต้องมีการเลือกตั้งผู้บริหารนะครับแต่รอมา 20 ปีถึงเพิ่งจะมีการเลือกตั้งผู้บริหาร รอมานานนะ รอมานานแล้วพอมีปุ๊บเนี่ยนะครับเลือกแค่ครั้งเดียว จะเปลี่ยนกติกาเลือกตั้งแล้วเพียงเพราะประกันสังคมก้าวหน้าชนะอย่างเงี้ยคือเรามีการเลือกตั้งซึ่งมันต้องมีคนชนะ การเลือกตั้งที่ไหนโลกมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งชนะ แต่ว่ามันดันมีคนแพ้เลือกตั้งบอกว่าเมื่อมีคนชนะกูเปลี่ยนกติกา เพราะมันชนะ แล้วเดี๋ยวกูแพ้แล้วคนอื่นไม่ได้เป็นบอร์ดลอจิกนี้มันมีที่ไหนในโลกอะครับคุณแพ้คุณก็ไปทำความดีคนคุณเลือกคุณไม่ใช่บอกว่าพวกผมแพ้ต้องเปลี่ยนกติกา ไม่งั้นผมไม่มีโอกาสชนะ ประเทศนี้มันจะเป็นกันอย่างนี้อะครับคือ เนี่ย คือพอเป็นเรื่องใช่ไหมพอเป็นเรื่องการเมืองไม่พอใจก็รัฐประหาร พอเป็นเรื่องประกันสังคมแพ้เลือกตั้งกูล้มกติกา แต่ผมไม่ได้เป็นบอร์ดอะไรกับเขานะแต่คนจะเข้าใจผิดนะอนุกรรมการชุดที่ผมอยู่เนี่ยค่าประชุมครั้งละ 2,000 3 ชั่วโมง 600 บาทนะครับน้อยมากไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน นี่นะฮะแต่ที่แน่ๆอาจารย์มีคนมาคอมเมนต์อาจารย์นะรูปเนี้ย ว่าไงฮะ มีคอมเมนต์อะไรฮะสมัยนั้นอาจารย์ถือว่าหล่อมากนะคะ อ๋อ แล้วอาจารย์ตอบว่าตอนนี้ก็หล่อครับ อันนี้มันตลกตลก จริงๆแล้วผมว่า คุณหมอรงค์เชิญครับ ผมคิดว่ามันมีมุมหนึ่งที่มันน่าจะออกกฎระเบียบที่ชัดเจนนะผมมีความรู้สึกว่าบางครั้งการใช้ดุลพินิจเนี่ยมันเป็นปัญหาเหมือนกัน อย่างเช่น สิทธิประโยชน์ของผู้บริหารและสิทธิประโยชน์ของบอร์ดสิทธิประโยชน์อะไรเนี่ยถ้ามันมีการออกกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนจะได้ไม่ต้องมานั่งถกเถียงกัน เช่น สมมุติว่าสิทธิประโยชน์ในการเดินทางให้นั่งอีโคโนมีคลาสเท่านั้น ก็คือ ให้มันชัดเจนไปเลย ทำให้เป็นกติกาชัดเจน ให้มันกติกามันจะต้องมานั่งถกเถียงกันนึกภาพออกไหมฮะผมคิดว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่วางกฎเกณฑ์ออกมาเนี่ยแล้วก็ให้เป็นระเบียบที่ชัดเจนในการปฏิบัติ ซึ่งมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ ผมว่ามันจะง่าย แล้วทุกคนก็ปฏิบัติเหมือนกัน ก็ดีนะที่คุณหมอรงค์พูดประเด็นนี้ก็คือว่าเราก็ตั้งกติกาให้มันชัดเจนทุกคนมันจะได้รู้ไงว่าตกลงคืออะไรยังไง ใช่ ก็ไม่ใช่คลุมเครือไงพอคลุมเครือเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่แหละเพราะได้ไม่ได้อะไรยังไงคราวนี้นะผมขออนุญาตนะกฎของอังกฤษกฎของอังกฤษหน่อยทีมงานของผมไปหาข้อมูลมานะครับกฎของอังกฤษแบน first class 100% แม้แต่ข้าราชการระดับสูงก็ห้ามนี่นะครับบินต่ำกว่า 5 ชั่วโมงต้องนั่ง economy class ก็คือชั้นประหยัดเท่านั้น บินระหว่าง 5-10 ชั่วโมงอนุญาตให้นั่ง business class ได้เฉพาะกรณีที่มีเหตุจำเป็นก็คือตั๋วชั้นประหยัดเต็ม และเปลี่ยนเวลาเดินทางไม่ได้ เจ้าหน้าที่ต้องเริ่มทำงานทันทีที่ไปถึงมีเหตุผลด้านสุขภาพหรือความพิการให้นั่ง business class ได้ 5-10 ชั่วโมง บินเกิน 10 ชั่วโมงสามารถนั่ง business class ได้ แต่ต้องได้รับการอนุมัติก่อนอันนี้ที่มาที่ไปจากนี่ฮะ travel and subsistence cost ของ government UK ของอังกฤษเลยนะฮะ ครับ อันนี้เราได้มาจากข้อมูลจากเว็บของเขาเลยนะครับ อันเนี้ยชัด คือบ้าน ถ้า เรา ออกเป็นกฎเกณฑ์ที่ผมว่ามันโอเคเลยนะ ใช่แต่ แล้วก็จะได้ไม่ต้องใช้ ดูเลยพินิจ ใช้ดุลพินิจแล้วมานั่งเถียงกัน ซึ่งผมว่าผมโอเคมากเรื่องพวกนี้ให้มันชัดเจน คือ ตรง ใน ไป บ้าน ตรง เรา มา เนี่ยมันจะคิดอีกแบบว่าการนั่ง first class อย่างที่ผมบอกหรือการได้ VIP เนี่ยมันคือสิ่งที่แสดงความเป็น somebody ของบางคน แล้วคนตำแหน่งใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยมันเสพติดกับเรื่องนี้คือผมไม่รู้ว่าพวกนี้เขาเป็นคนมีปมด้อยหรืออะไรไงคุณหมอเขาจะต้องแบบต้องนั่ง first class ต้องนอนโรงแรม 5 ดาวอ่ะคือแบบมาจากครอบครัวที่ลำบากกันเหรอ ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้คุณมาจากครอบครัวที่คุณมีปัญหาแล้วคุณต้องใช้ภาษีประชาชนเพราะโอ้อวดว่าฉันได้นั่ง first class ฉันได้นอนโรงแรม 5 ดาว คุณมาจากความขัดสนเหรอ ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจคนพวกนี้แล้วคนที่เหล่านี้ที่ผมรู้จักส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ดีด้วยนะครับบางคนเนี่ย
เป็นครอบครัวข้าราชการใหญ่ๆ3 ชั่วคนแล้วเนี่ยมันเหมือนระบบบ้านเรามันมีความผิดบางอย่างที่แบบคนเราเนี่ยคิดว่าการเป็นอภิสิทธิชนเนี่ยฉันต้องได้อะไรบางอย่างอภิสิทธิ์จากสังคมมาแล้วอย่าลืมว่าองค์กรอิสระอื่นๆก็เป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ประกันสังคม เช่นขอโทษอย่างกสทชอย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นผู้บริหารกสทชคุณได้เงินเดือนเป็นแสนคุณได้เงินตัดสูตรด้วยนะครับเงิน นี่ไงก็กำลังที่คุณหมอพูดมันไม่ใช่แค่ประกันสังคม คือ นะ ผมบอกว่า ใช่ ถ้าเราออกเป็นกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนลงไปเลยว่าสิทธิประโยชน์คุณควรจะได้อะไรบ้างอะไร แต่อย่างเคสนั้นเนี่ยมันโอเคเคสอื่นๆมันเป็นเรื่องของการเอางบภาษีประชาชน แต่เนี่ยมันคืองบที่ล้วงจากประชาชนโดยตรงไงผมว่าเคสประกันสังคมเนี่ยคนโกรธเพราะว่าคือการล้วงตังค์จากเรา คนอื่นที่เขาทำเนี่ยเขาเอาเงินราชการไปอย่างไม่เหมาะสม แต่ประกันสังคมมันจงครึ่มคือล้วงเราเลย คือคุณล้วงเราไปนอน5 ดาวอะแต่เราไม่เคยนอนอย่างคุณไง แต่สุดท้ายสุดมันก็คือเงินของประชาชน แต่ใช่ใจ ไม่ว่าจะ ผมนะ เป็นเส้นทางของภาษีหรือเงินสมทบแต่เงินสมทบเนี่ยมันชัดเจน มันเหยียบหน้าเราอะมันเหยียบหน้าเราชัดๆเลยอะ ผม อ จับ ย่าง ม เงี้ อย งว่าถ้าเราออกเป็นกฎเกณฑ์มันควรจะบังคับหมดอ่ะผมมีความรู้สึกมันคือเงินประชาชน ใช่แต่ เห คุ มื ณ อน หม กั อคุณหมอเชื่อ คือเงินภาษีก็เงินประ ผ ชา บ ชน ทบผบตรปลัดทั้งหลายไม่ยอมหรอ ไม่ ก ถ้าเราออกเป็นระเบียบขึ้นมาเนี่ยก็คืออยู่ที่ผู้มีอำนาจในการออกเป็นระเบียบมาใช้บังคับทุกหน่วยงาน ผมเนี่ยเชียร์แต่คุณหมอลองนึกถึงผบทบเขาจะยอมไหมคุณหมอนึกถึงผบทบ เราไม่ต้องไปคิดแทนเขาสิเราก็คิดในหลักการ ไปนั่งไปนั่ง ใจผมไม่งั้นอ่ะ แต่ผมเชียร์ผมเชียร์ เราต้องมานั่งเถียงในเรื่องพวกนี้ผมมีความรู้สึกว่า คือถ้ามันชัดเจนไงมันจบไม่ต้องใช้ดุลพินิจ ครับ อ่ะอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเบรกนิดนึง เบรกด้วยคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะฮะคุณทวีศักดิ์พูดถึงประเด็นสื่อเฮงซวยหน่อยนะฮะว่าท่านพูดว่าอย่างไรฟังครับ กรณีสื่อยังซวยผมไม่ได้นำออกไปสื่อที่ไหนอย่างไรนะฮะมันไม่มีนะฮะผมไม่ได้ออกจากทางผมนะฮะก็จริงๆประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่าก็เตรียมการแถลงไว้แล้วครับเตรียมการแถลงไว้แล้วนะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบภายในสัก 2-3 วันเนี่ยนะฮะก็จะเตรียมการให้ ก็คือสรุปนะฮะขออภัยเมื่อกี้นี้ผมเรียกทวีศักดิ์ใช่ไหม ทวีเกียรติ ทวีเกียรตินะฮะ ทวีเกียรติ ดรทวีเกียรติรองสวัสดิ์กรรมการประกันสังคมฝ่ายนายจ้างนะท่านบอกไม่ได้ออกมาจากท่านถูกไหมในประเด็นเรื่องของด่าและสื่อเฮงซวย คือผมว่าต้องแยกนะครับ คือออกจากท่านหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่ท่านไม่ได้ตอบคือ อันนั้นเป็นโพสต์ท่านหรือเปล่าล่ะเขาแค่มาจากแชทไลน์ใช่ไหมคือคำว่าไม่ได้ออกเนี่ยอาจจะหมายถึงท่านไม่ได้เป็นคนปล่อย แต่ว่าในไลน์เนี่ยมันไลน์ท่านหรือเปล่า ตัวท่านน่ะรู้ ก็เดี๋ยวท่านบอกว่าตอนเตรียมแถลงใช่ไหมเตรียมชี้แจงใช่ไหมก็เดี๋ยวว่ากันท่านแถลงออกมา ครับ ชี้แจงอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมครับ แต่แน่นอนคำถามที่เราตั้งข้อสังเกตก็คือโครงการต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเหล่าเนี้ยมันทำให้คิดได้ไหมว่าเฮ้ยมันมีความไม่ชอบมาพากลเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่า ถูกต้องไหมฮะซึ่งคุณหมอวรงค์ก็บอกว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ ถูกต้องไหมมันทำให้คิดเป็นอย่างอื่นได้ยากอ่ะเอ้ยทำไมต้องพิมพ์ปฏิทินทำไมต้องทำปากกาทำไมต้องนะฮะไปลงทุนทำอะไรนะแอปเว็บไซต์800 กว่าล้านแล้วมันล่มอยู่นั่นแหละ แล้วล่มแล้วคนที่ทำเว็บล่มไม่ยอมจ่ายค่าปรับด้วยนะ นี่ไง มันก็เลยเกิดคำถามว่าสุดท้ายมันคือ แล้วผู้ประกันตนเดือดร้อนเนี่ยคือนึกออกมันย้อนแย้งคือผู้ประกันตน โอเค นะครับจ่ายเงินทำแอป 850 ล้าน ฮะ แอปล่ม ผู้ประกันตนตกงานเบิกเงินขอความช่วยเหลือไม่ได้ ต้องเก็บค่าปรับจากบริษัททำเว็บทำแอปก็ไม่ยอมเก็บกัน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เก็บ มันเลยเกิดคำถามว่ามันมีหรือเปล่าทุจริตคอร์รัปชัน ใช่ แต่คุณหมอวรงค์นะครับพรรคไทยพรรคดีเสนอนโยบายแก้ไขปัญหาคดีทุจริตพื้นฐานสวยสินบนประมูลงานซื้อขายตำแหน่งส่วนใหญ่มีการจ่ายเป็นเงินสด เพราะฉะนั้นคุณหมอยังยืนยันว่าต้องยกเลิกแบงค์พัน ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือ อ่ะ จริงๆ เชิ แล้ว ญ พวก ฮะ นี้มันเป็นกรอบชุดความคิดนะคุณทินฮะคือคำว่าชุดความคิดหมายความว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เราทำร่วมกัน เช่น อย่างน้อยเนี่ยผมว่ามันต้องเอาให้เด็ดขาด โดยเฉพาะคดีที่ทำความเสียหายหรือโกงเกิน100 ล้านบาทขึ้นไป ต้องเพิ่มโทษประหารชีวิต ผมเรียนรู้จากง่ายๆประเทศจีนเนี่ยเขาชัดเจนมาก มันทำให้คนโกงมันกลัวมากขึ้น แล้วก็กำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า หลังจากศาลฎีกาตัดสินแล้วมันต้องเสร็จสิ้นภายใน15 วัน ประเด็นถัดมาเนี่ยผมคิดว่าเราต้องไม่ให้ทำเรื่องขอพระราชาภัยโทษในคดีทุจริต เพราะถือว่าความเสียหายความรุนแรงมันไม่แพ้กับการค้ายาเสพติด เพราะการทุจริตมันคือการทลายบ้านเมืองเลย และประเด็นที่3เนี่ยผมอยากจะเพิ่มอำนาจประชาชนเรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก คือวันนี้ทุกคนต้องพึ่งแต่ปปชเวลาพึ่งแต่ปปชแล้วผลเป็นยังไงบางครั้ง10 ปียังไปไม่ถึงไหนนะอะไรก็พุ่งมาที่ปปชสุดท้ายจับได้แต่พวกอบตมันทำให้ตัวใหญ่ๆมันจับยากแล้วกว่าจะจบเนี่ยมันใช้เวลานานมาก ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่สร้างความเสียหายต่อสาธารณะมันควรจะมีกฎหมายที่เพิ่มอำนาจประชาชนในการฟ้องตรงได้ คือผมกำหนดไว้เลยว่า ถ้าประชาชนสามารถรวมตัวกันได้500 คนสามารถฟ้องตรงต่อศาลได้โดยตรง ในกรณีที่ข้าราชการและนักการเมืองทุจริตและประเด็นสุดท้ายอย่างที่บอกว่ามันเป็นเครื่องมือผสมคำว่าเครื่องมือผสมหมายความว่าวันนี้เนี่ย
สังคมเราเป็นสังคมใกล้สู่ความเป็นไร้เงินสด ความจะเป็นการใช้จ่ายเงินสดน้อยมาก เพราะว่าเรามีแอปต่างๆ เยอะมากรวมทั้งเป๋าตังค์ทั้งLazada Shopee อะไรเยอะแยะมหาศาลหลายร้อยแอปมากในการใช้ และประสบการณ์ที่ผมไปต่างจังหวัดเนี่ยแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ชายแดนยังมี QR code ให้สแกนนั้นวันนี้แบงก์ชาติพิมพ์แบงก์พันออกมาประมาณ 2.24 ล้านมหาศาลนะแล้วตัวเลขที่ศึกษามาไม่น้อยกว่า 500,000 ล้านบาทกลายเป็นว่าเงินก้อนนี้กระจายอยู่ตามบ้านในรูปของเงินสดใส่ลังไว้ใส่ตู้แล้วมันก็กลายเป็นเงินสีเทาแล้วเวลาคุณทำธุรกิจเทาเนี่ยคุณก็เอาเงินสดจ่ายเพราะมันไม่มีหลักฐานอย่างที่คุณทินถามผมเกิดถ้าเป็นโรเล็กเกิดถ้าเป็นบ้านมันมีหลักฐานนี่เงินเวลาคุณซื้อนะถ้าคุณซื้อด้วยเงินสดเห็นมันไม่มีหลักฐานผมบอกว่าถ้าเรายกเลิกและเอาเข้าสู่ระบบไม่ได้ว่าสูญหายไปเลยนะอาจจะใช้เวลา3 เดือนถ้าเงินพวกนี้คุณเข้าสู่ระบบถ้าเงินนี้คุณไปซื้อบ้านมันมีหลักฐานบันทึกไว้แต่อย่างน้อยบ้านมันก็เป็นหลักฐานนะซื้อโรเล็กมันก็มีหลักฐานบันทึกไว้อะไรก็ว่าไป มันก็จะมีหลักฐานบันทึกไว้งั้นเจตนาของเราก็คือว่าถ้าณวันนี้ความจำเป็นในการใช้มันน้อยมากคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่นิยมใช้เขาต้องการใช้แบงค์ย่อยร้านค้าก็ไม่นิยมรับแบงค์พัน เป็นสแกน QR code เขาเป็นสแกน QR code หรือถ้าจะรับเงินสดชอบแบงค์100แบงค์50แบงค์20มากกว่านั้นถามว่าเราปล่อยแบงค์พันไว้ทำไมกลายเป็นปล่อยแบงค์พันไว้ตามบ้านของผู้มีอิทธิพลหรือบ้านนักการเมืองผมยืนยันเลยว่าคนสุจริตไม่มีใครเอาแบงค์พันใส่รังไว้ที่บ้านส่วนใหญ่ก็ฝากธนาคารเหมือนพวกเราทั่วไปแล้วก็ฝากธนาคารไว้นั้นเราปล่อยเงินพวกนี้ไว้ทำไมหลายประเทศทำสำเร็จแคนาดาก็ทำ EU ก็ทำสิงคโปร์ก็ทำอินเดียก็ทำเพราะพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเราจึงอยากจะเสนอให้แบงก์ชาติประกาศยกเลิกการใช้แบงก์ใบใหญ่โดยเฉพาะแบงก์พันเพื่ออย่างน้อยเวลาคุณเข้าสู่ระบบมันตรวจสอบได้ง่ายมันมีธุรกรรมมันมีหลักฐานในการตรวจสอบมันน่าคิดนะมันน่าคิดในสิ่งที่คุณหมอวรงค์พูดคือผมกำลังพูดว่าในสังคมที่เราพัฒนาไปไกลมากเป็นสังคมดิจิทัลการใช้จ่ายเงินดิจิทัลสูงมาก ใช่ครับชีวิตเราในวันนี้ตามหาแบงค์พันผมว่ายังตามหายากเลยนะแต่ทำไมแบงค์พันยังมีอยู่มหาศาลไปอยู่แต่กระจายไปอยู่ตามบ้านคนต่างๆแล้วเวลาเขาพูดกันก็คืออะไรนะซื้อขายเสียงกันเป็นกิโลใช่ใช่ไหมเขาทำเป็นกิโลก็คือแบงค์พัน1 ล้านบาทเท่ากับ1 กิโลใช่ต้องมันคือมาจากแบงค์พันนี่แล้วใช้เงินสดทั้งนั้นฮะเรื่องของพวกเนาะพวกเทาๆทั้งหมดมันใช้เงินสดหมดเพราะว่าไม่มีธุรกรรมมันจับไม่ได้จริงแล้วก็ล่าสุดเองคุณหมอก็มีการไปจับอยากให้ภาพให้เจอมีภาพเมื่อ2 วันนี้เอง2 วันนะฮะเราขึ้นมาหน่อยไปจับเงินสดบ้านพนักงานไฟฟ้าเลยนะระดับแค่พนักงานไฟฟ้านะที่จังหวัดอะไรครับที่ชลบุรีชลบุรีกับจังหวัดสมุทรสงครามหรืออะไรเนี่ยคือเป็นแบงค์พันอัดไว้ที่บ้าน19 ล้านเพราะเวลาเขาทำคริปโตมันใช้ไฟเยอะมันก็จ่ายสินบนให้แล้วพวกนี้ต้องจ่ายเงินสดใช่เพราะมันไม่มีหลักฐานถ้าจ่ายเป็นโอนก็โอนปุ๊บมันมีหลักฐานมันจะตามเส้นทางการเงินได้หมดผมถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเห็นไหมฮะพวกเงินเทาเนี่ยมันจะออกมารูปนี้และเตือนไว้เลยเดี๋ยวช่วงเลือกตั้งเนี่ยเงินเพื่อจะออกมาอาละวาดแล้วไปจ่ายตามแล้วรอบนี้เนี่ยแบงค์พันแบงค์500จะอาละวาดกระจายแต่ไม่มีใครโอนในการซื้อเสียงงั้นเงินเทาทั้งหมดเงินสแกมพนันออนไลน์ทั้งหมดเวลาแลกออกมาแล้วจะเก็บเป็นแบงค์พันไว้ใส่ปี๊บใส่อะไรใส่ลังไว้ที่บ้านทั้งสิ้นแล้วถามว่าปล่อยไว้ทำไมเงินพวกนี้เพราะถ้าสมมุติว่าเราจะเป็นนาฬิกาหรูเป็นรถหรูมันตามได้มันต้องซื้อหรือซื้อทองมันก็ตามได้ใช่ไหมฮะล่าสุดที่คดีใหญ่กับตำรวจบิ๊กนายพลก็ทองก็มาจากทองมันมีหลักฐานว่าไปซื้อทองนู่นมาเก็บเป็นรูปของทองเวลาโอนให้ชำระคนปกติเราซื้อเราใช้เงินเราโอนอยู่แล้วถูกไหมฮะมันเห็นธุรกรรมการเงินหลักคิดนี้น่าสนใจแต่ต้องอาจารย์ศิโรจน์คิดยังไงว่าตอนนี้รอบนี้การเลือกตั้งรอบนี้ซื้อเสียงกันเยอะแล้วก็หนักเพราะว่าอย่าลืมว่าในการเลือกตั้งครั้งแล้วเนี่ยนะครับมันมีพวกนักการเมืองแนวบ้านใหญ่แนวเก่าเกมจำนวนนึงมันสอบตกเยอะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่รอบที่แล้วเนี่ยมันมีปรากฏการณ์หนึ่งคือไอ้พรรคที่ชนะอันดับถึงก้าวไกลเนี่ยมันคนใหม่หมดแล้วมันชนะพวกบ้านใหญ่เขารอบที่แล้วเนี่ยก้าวไกลได้มา112จาก400เขตก็คิดง่ายๆคือพวกบ้านใหญ่หายไป112คนเพราะในการเลือกตั้งครั้งนี้พวกบ้านใหญ่ที่คราวที่แล้วแพ้เลือกตั้งหลายคนเนี่ยมันคือแมตช์สุดท้ายของเขาแล้วว่าคือเขาแพ้ในปี66แล้วถ้าเขาแพ้อีกในปี69เนี่ยเขาจบแล้วนะคือพวกนักการเมืองถ้าลงเลือกตั้ง2 ครั้งเราไม่ได้เนี่ยผมว่าโอกาสกลับยากแล้วเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นนักการเมืองแนวบ้านใหญ่ในหลายพื้นที่หรือนักการเมืองกลุ่มนักการเมืองเก่าแก่เนี่ยใช้เงินเยอะอย่างเช่นในกทมตอนนี้เนี่ยมีพรรคใหญ่พรรคหนึ่งนะครับเอาเงินไปให้ตามชุมชนนะครับในพื้นที่ริมถนนวิภาวดีแล้วนะครับมูลค่าที่ให้ชุมชนเนี่ยอยู่ที่ชุมชนละ500,000 บาท
ให้ไปยังประธานสภาชุมชนให้ไปยังแกนนำชุมชน แล้วก็ให้ประธานสภาให้แกนนำชุมชนเนี่ยไปบริหารจัดการตามอัธยาศัยนะครับว่าผมให้คุณไป 500,000 คุณจะไปบริหารจัดการยังไงคุณจะไปเลี้ยงข้าวคุณจะไปทำยังไงก็ได้ คุณหาเสียงให้ผมแล้วกันเนี่ยวันนี้มันเป็นอย่างนี้มันวางเงินตามชุมชนแล้วไง วางเป็นเงินสดด้วยใช่ไหม ใช่ เอาเงินสด วางเป็นเงินสดด้วย เงินสดอ่ะ แล้วคิดดูว่าชุมชนหนึ่งมีกี่พื้นที่เลือกตั้งหนึ่งมีกี่ชุมชนเอาอย่างนี้ก่อนสมมติเขาวางชุมชนละ 500,000 สมมติพื้นที่เลือกตั้งหนึ่งมีสัก50 ชุมชนนะครับใช้เงินเท่าไหร่แล้ว นั่นนะคือเงินสกปรกที่มาจากขบวนการสีเทาในประเทศเรา คนสะอาดเขาไม่เอาเงินมาทำเรื่องพวกนี้หรอกครับ คนที่ไปตามชุมชนแล้วพี่น้องพี่ตาพี่โกพี่ช่วยผมหน่อยนะ รอบที่แล้วผมตกแล้วนะพี่ถ้ารอบนี้ผมตกอีกเนี่ย นี่นามสมมุติใช่ไหม นามสมมุติ พี่บอก นามสมมุตินะครับแต่คุณหมอหรือว่าคุณทินก็นึกออกใช่ไหมว่าถ้าคนมันตกรอบที่ 1 ไปแล้วเนี่ยรอบที่2เนี่ยมันต้องสู้เต็มที่เพราะถ้ารอบนี้ตกอีกเนี่ยรอบหน้าพักไม่ส่งพักไม่ส่งก็จบอนาคตทางการเมืองไปเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้นะครับเท่าที่มีข้อมูลคืออย่างน้อยในกทมฝั่งวิภาวดี ชุมชนเขตวิภาวดีเนี่ยชุมชนหนึ่ง500,000แล้ว ผมขออนุญาตกลับมานิดหนึ่งนะเรื่องแบงค์พันธุ์เพื่อให้ เชิญ เพราะ เพื่อให้ คุ ชั ณ ดเจน ทินน่าจะจำได้ว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วผมก็พูดเรื่องนี้ ใช่ครับ แล้วสังเกตดูว่าผมก็ยังยืนยันหลักคิดนี้มาตลอด ใช่ครับ คือเราต้องยอมรับว่าหลังจากโควิดเนี่ยประเทศเราเปลี่ยนไปเยอะมากไอ้การใช้จ่ายเงินผ่านดิจิทัลระบบดิจิทัลมันเปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนแบบที่แบบก้าวกระโดดWorld Bank หรือธนาคารโลกยังชมว่าประเทศไทยเป็นประเทศนำของโลกนะครับ ในการที่ประชาชนใช้พวกเงินดิจิทัลได้ ครับ เราไปถึงหมู่บ้านชายแดนประชาชนก็ใช้นะผมไปใช้รถเขาเรียกว่ารถพุ่มพวงเอาของค่อยๆไปขายตามหมู่บ้าน ชาวบ้านจะสแกน QR code เลย ครับ งั้นไอการที่จะยกเลิกการใช้แบงก์ใหญ่แบงก์พันเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับพื้นฐานของการใช้แอป หรือเงินดิจิทัลแต่ถ้าเราเร่งทำเกินไปไม่ได้ประชาชนเดือดร้อน แต่วันนี้เนี่ยสังคมไทยมันไปไกลมากในการที่ใช้ตั้งแต่ใช้แอปเป๋าตังค์ ครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปเนี่ยมันจึงทำให้วันนี้มันเหมาะสมที่จะประกาศยกเลิกการใช้แบงก์ใหญ่ แล้วผมคิดว่าสอดคล้องกับขณะนี้แบงก์ชาติเองก็มีเขาเรียกแซนด์บ็อกซ์ในการทำพวก ครับ เซ็นทรัลแบงก์ดิจิทัลเคอเรนซีก็คือเงินดิจิทัลที่แบงก์ชาติจะใช้จ่าย เพราะว่ามันจะไปด้วยกัน แล้วยิ่งมาดูหยวนดิจิทัลวันนี้หยวนดิจิทัลมีดอกเบี้ยแล้วนะมันไปไกลขนาดนั้นเลยงั้นผมคิดว่ามันเป็นทิศทางของดิจิทัลที่มันจะต้องไปทำไมเราจะต้องไปผูกติดกับแบงก์เก่าๆ70-80 ปีที่แล้ว วันนี้ทุกคนบอกว่าเอ้ยโลกมันจะไปดิจิทัลเงินเราก็ใช้ดิจิทัลแล้วทำไมเราต้องไปผูกติดกับแบงก์เก่าๆอยู่ล่ะงั้นผมถึงคิดว่าแนวทางนี้ย้ำนะครับว่าไม่สามารถปราบทุจริตคอร์รัปชันได้หมด แต่มันจะทำให้การตรวจสอบง่ายขึ้น และยึดอายัดได้ง่ายขึ้นครับผม อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเสริมคุณหมอวรงค์นิดเดียวเดี๋ยวคืออาจารย์ศิโรจน์เดี๋ยวมีธุระต่อด้วยนะครับ ขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆนะครับดร.มานะนิมิตมงคล ซึ่งท่านเป็นนักวิชาการนะครับก็เป็นประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนะฮะมองในเรื่องของการยกเลิกแบงค์พันธุ์ที่คุณหมอวรงค์พูดนะครับบอกว่าเป็นเพียงการจัดการทางเทคนิคไม่สามารถทลายเครือข่ายเหล่านี้ได้ โดยท่านเปรียบคอร์รัปชันไทยเป็นภูเขาน้ำแข็งคือสิ่งที่เราเห็นก็คือจ่ายเงินสดนี่แหละเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงยอดภูเขาที่โผล่พ้นน้ำแต่รากฐานจริงๆ คือระบบอุปถัมภ์และเครือข่ายข้าราชการนักการเมืองที่ซับซ้อนฮะนะฮะคือผมเห็นคอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเหลือเกินที่ถามคุณหมอวรงค์บอกว่าบางคนก็บอกเฮ้ยเป็นแนวคิดนี่มันน่าจะต่อยอดได้นะสิ่งที่คุณหมอพูดแต่บางคนก็ถามว่าอ้าวเดี๋ยวนี้เขาใช้อะไรนะคริปโตบ้างล่ะถ้าทำเป็นรูปแบบบ้านรูปแบบรถรูปแบบทองล่ะได้หรือเปล่ามันมีวิธีการอย่างอื่นที่จะคอร์รัปชันได้ผมตอบแทนได้นะเพราะผมตามเรื่องนี้กับอาจารย์มานะก็คืออย่างนี้ฮะเงินสดมันมีสภาพคล่องสูง ใช่ liquidity มันสูงมากนึกออกไหมครับมันสามารถปุ๊บไปได้ทันทีเลย ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นรูปแบบของคริปโตต้องคนเล่นคริปโตเป็นคนนะคนเล่นคริปโตเป็นอีกทองก็ต้องไปซื้อทองมาเพื่อขายทองอีก ใช่ ไม่หัวใจอยู่อย่างนี้ฮะถ้าคุณจะซื้อคริปโตคุณต้องเอาเงินเข้าอยู่ในบัญชี ถูก งั้นเวลาคุณซื้อเนี่ยระบบมันถูกบันทึกไว้หมดแล้วธุรกรรมถูกบันทึกไว้หมดแล้ว มันมีธุรกรรมบันทึกง่ายผมถึงบอกว่าคุณจะซื้ออะไรก็ได้แต่ถ้าเงินเข้าระบบนะมันจะถูกบันทึกไว้หมด ใช่ นั่นแหละ ใช่ เพราะฉะนั้นพอวันเงินสดมัน liquidity มันสูง ใช่ ที่สุดแล้วแหละถ้ามัน ใช่ ง่ายที่สุดแล้วแหละเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อต่างตรงนี้ ถามว่าเลิกแบงค์พันเนี่ยมันทำให้ระบบมันดีขึ้นทันทีหรือเปล่าไม่ใช่ คือไม่ใช่ แต่มันจะ มันดีขึ้นระดับหนึ่งนะ มันจะ แต่ ทำให้ยากขึ้น หัวใจมันอยู่ที่ตัวคนที่ผู้มีอำนาจนะ นั่นแหละ ถ้าคุณคุมบังคับใช้กฎหมายคุณคุมกฎหมายแล้วคุณยัง เอื้อประโยชน์กันอยู่ยังไงก็มีวิธีซิกแซกแต่ถ้าคนที่มีอำนาจนี่คือหัวใจเลยถ้าเอาจริงเอาจังในการจัดการทุจริตเนี่ยดังนั้นผู้นำที่จะปราบโกงปราบทุจริตมันต้องมีเฉพาะนะไม่ใช่ใครก็ได้จะปราบโกงได้ เพราะคุณไม่ได้เอาจริง แต่เราเอาจริง อ่ะคุณผู้ชมครับ มีความเคลื่อนไหวคุณไอซ์รัชนกด้วยนะฮะในกรณีที่เดินทางไปที่จังหวัดพะเยานะฮะไปขึ้นศาลเนาะกับคดีหมิ่นประมาทคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมี
อัปเดตตรงนี้นิดเดียวสั้นๆนะฮะคุณผู้ชมครับมันมีปฏิกิริยาของท่านร้อยเอกธรรมนัสในกรณีนี้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นผมขออนุญาตฮะ ขอบคุณครับยินดีครับ ผมเพิ่งทราบนะคุณหมอวรงค์ไม่เคยมาช่องวัน นี่คือเป็นการเปิดซิงคุณหมอวรงค์ เปิดซิ ใน ง ช่องวัน ยินดีครับ มาในรายการทอล์กนะแล้วนะฮะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ จะต้องเชิญมาตอนเป็นสส หลัง8 กุมภาเชิญเขาอีกถึงฐานะสส ผมยังมีคำถามนะว่าตกลงถ้าสมมุติคุณหมอได้รับเลือกให้เป็นสสแล้วถูกต้องไหมครับ คุณหมอจะโหวตใครเป็นนายกรัฐมนตรีสำคัญนะฮะข้อนี้เดี๋ยวมาฟังคุณหมอนะฮะแต่ก่อนอื่นครับวันนี้ขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาที่มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินมากๆนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อจากไมบาซินต่อกันที่นี่นะครับคุณหมอครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ของดีนะฮะยาดมสมุนไพรตามมังกรทองครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะฮะกระปุกน้ำเงินแล้วก็สลากสีเหลืองนะครับซึ่งอาจารย์ดมผ่านแพ็คมาเลยเหรอฮะ ขนาดแพ็คยัง ไม่เปิด หอมเลยครับ ไม่เปิดฝาหน่อย ขนาด เหรอ แพ็คยังหอมเลยครับ หอม ฮะ ดมไปดมมามีกลิ่นมือทิน อันนี้คือ นะครับ อันนี้อัน มีกลิ่นมือทินติดมาด้วยนะครับ เอาละเอามีกลิ่นมือผม มี อันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะ อันนี้ แต่ หอมอันนี้หอม แต่เขายังมีสูตร ไม่แต่อันเนี้ยไม่ได้มุกนะ อ่า คือถึงอยู่ในซีลมันหอมจริงบางคนนึกว่าอัม ถูก คือเราอัมกันเยอะแต่อันเนี้ยไม่ได้อัม อันนี้ของจริง อันนี้เรื่องจริง แต่เขายังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลพรีเมียมเออร์เบอร์ Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก Seago Electric นะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่เราจะแนะนำก็คือนี่ฮะเป็นเตาอบครับคุณผู้ชม ว้าว ไซส์ใหญ่จุใจอบอร่อยแบบมือโปรเมนูไหนก็เอาอยู่เตาอบ100 ลิตรนะฮะขนาดใหญ่พิเศษอบได้เยอะในครั้งเดียวมีปุ่มควบคุม4ปุ่มปรับฟังก์ชันได้อิสระอย่างมืออาชีพครับ Seago Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณ Seago Electric นะฮะที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่นะฮะต่อฮะ อาจารย์ศิโรจน์ก่อน ครับ ก่อนเดินทางไปผมต้องมอบทุกอย่างให้อาจารย์ก่อน ได้ครับขอบคุณมากครับ อาจารย์เลดนิดเลดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ไม่ดีใช่ไหมไม่ดีใช่ไหมขอ แต่ ให้ คุณพูดเหมือนผมไม่รู้ทันคุณนะ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่าย จาก HK Pharmaceutical นะครับอันนี้เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับยาฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ครับขอบคุณครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับนี่ฮะ BrainTech Tri Screen ฮะจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD ฮะและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ดLet's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน 14 นิ้วและ 16 นิ้วใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันทีเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับ ต่อฮะ เย้ ต่อฮะอันนี้ของดี ดีครับ อันนี้ของดีคุณหมอวรงค์ครับ ขอบคุณครับ ซักผ้าครับ ไม่ว่าคุณหมอวรงค์จะเป็นฝ่ายอะไรก็แล้วแต่นะฮะถ้าได้เข้า ช่วยโฆษณาให้เลยไหม ไปซักฟอกได้นะฮะบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express นะฮะแบรนด์ Clean D ของ Big C และยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแบรนด์ Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับสั้นๆนิดเดียวอาจารย์ ครับ อาจารย์รีบแล้วใช่ไหมฮะแป๊บเดียวขนาดนี้แล้วไหนๆก็ไหนนะ คุย ไป กัน ให้ ต่อ สุด เถอะ ไปให้สุด ไม่เอาแล้วเอาต่อเลย ต่อเลยนะ ต่อเลยไม่สนใจ คุณไอซ์ลักษณะศรีนอกผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนฮะเดินทางไปที่จังหวัดพะเยาเนื่องจากต้องไปเข้าสู่กระบวนการไต่สวนมูลฟ้องในคดีหมิ่นประมาทที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสเป็นโจทยื่นฟ้องนะซึ่งมีทั้งกระแสต่อต้านและชื่นชมไปชมภาพกันหน่อยครับขออภัยเสียงไม่มาแต่ไม่ได้ขายเสียงนะ
แต่เสียงมันไม่มา เล่าบรรยากาศแล้วกันคือคุณไอซ์โดนฟ้องแล้วพื้นที่นั้นพรรคประชาชนเขาไม่มีสส ฮะ นะครับแล้วก็เขาก็ไปรับคำฟ้อง ก็ขึ้นบนรถปิกอัพอะไรของเขาตามอัธยาศัยไป แล้วพอรถจอดคือมีคนเรียกให้เขาจอด ครับ นะครับพอรถจอดปุ๊บ ก็ตามภาพ ชาวบ้านมา อ่า กันกระหึ่มเลยมันเลยเกิดเป็นประเด็นว่าบางคนบอกโอ๊ยพะเยาแตกหรือเปล่า นี่แหละ ช่วงเช้าวันนี้เองที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังไงฮะกำลังแก้ไขอยู่นะโอเคไม่เป็นไรเอาของท่านธรรมนัฐในฐานะที่ท่านเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าทำนะครับให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ หลังผู้สื่อข่าวถามว่ารู้สึกบั่นไหวบ้างไหมที่คุณไอซ์รัชนกลงพื้นที่หาเสียงจังหวัดพะเยาและได้รับการตอบรับดี ท่านร้อยเอกธรรมนัฐกล่าวว่าอย่างไร ฟังเสียงครับ อ้าวน้องเขาบอกคลิปเลยเหรอ อ๋อ น้องที่บอกว่าอกหักกันเหรอครับอ๋อ คุณผู้ชมขออภัยครับผมพลาดเองผมนึกว่ามีปัญหาเสียงของเฉพาะของคลิปของคุณไอซ์แต่ว่ามีปัญหาเสียงทั้งหมด แต่ประเด็นก็คือคุณ ร้อยเอก คุณ ธ ธ ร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  ม ม นั นั ส ฐแกบอกว่าไปครั้งเดียวจะมาอะไรกันนักกันหนาจะไปเปลี่ยนเปินอะไรไปวันอยู่วันเดียวมีซีนอารมณ์ อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตาม แต่อย่า นะ แซวเยอะเดี๋ยวต้องไปพะเยา อาจารย์จะไปพะเยาอะ ผมไม่ไปคุณไปไหมครับ คุณอยากไปไหมครับ ถ้าไปเราไปทั้งโต๊ะเลยป่ะไม่เกี่ยว คุณหมอยังไม่ได้พูดอะไร หมอไม่ได้พูดผมก็ไม่ได้พูด ก็น้องๆที่ไม่ปล่อยเสียงเพราะเขากลัวต้องไปพะเยา อ๋อไม่ผมเราให้ความเป็นธรรมไงเราเปิด ใช่ ส แต่ องฝ่าย เขาไม่ปล่อยเสียงเพราะเขากลัวเดี๋ยวต้องไปพะเยา ใช่มีปัญหาทางเทคนิคงั้นสุดท้ายทิ้งท้ายสั้น ครับ ๆ อาจารย์ศิโรจน์คิดว่าถ้าคุณหมอวรงค์ได้เข้าไป อืม ร่วมรัฐบาลแล้วต้องโหวตนายกต้องโหวตถูกต้องไหมฮะ ต้องโหวตสิครับต้องโหวต ก็ต้องโหวต ไม่ได้ คิดว่าคุณหมอวรงค์จะโหวตนายกคนไหนเดี๋ยวถามคำถามคุณหมอวรงค์ ไม่ได้ไปตอบอย่างนี้เดี๋ยวเขาว่าไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหม เขาจะให้เขาตอบอะไรอ่ะคุณจะให้บอกว่าโหวตพรรคประชาชนเขาก็โดนด่า ไม่รู้ ให้เขาโหวตยศชนันเขาก็โดนด่าให้เขาโหวตอนุทินคนก็บอก แต่ว่า เอ มันเป็น ลือกขทำไ คำถามที่จะวัดกึ๋น แต่หมอวรงค์ต้องตอบ ว่าจะต้องตอบยังไง ใช่ โอเค ใช่ คุณหมอครับ ผมว่าผมยืนชัดนะ ผมคิดว่าจุดยืนผมเวลาผมต่อสู้กับใครเนี่ยผมก็จะมีหลัก คือผมมีความเชื่อถ้าพรรคนี้มีเป็นปฏิปักษ์ต่อความเป็นชาติปฏิปักษ์ต่อกองทัพผมไม่เอาพรรคนี้คือพรรคที่เคยทุจริตคอร์รัปชันจนที่ผมสู้มาตลอดผมไม่เอา ที่เหลือจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ตอบเรื่องแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะผมย้ำถ้าพรรคอื่นเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผมคุยได้ จะเป็นพรรคไหนก็ได้ที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ผมยกเว้น2 พรรคจบเลยฮะชัดเจน คือยกเว้นพรรคประชาชนกับเพื่อไทยคุณหมอไม่โหวต ผมไม่ร่วมผมขอเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบ แปลว่าพร้อมจะโหวตให้คุณอนุทิน คือผมพูดในภาพรวมเองคือใครจะไปรู้ว่าใครจะขึ้นมาอันดับหนึ่งถูกไหมฮะงั้นใครขึ้นมาเนี่ยผมเจรจาได้ แต่2 พรรคนี้ผมสู้มาตลอดงั้นผมสู้มาตลอดแต่ผมมีความรู้สึกผมยังยืนอยู่จุดที่ผมยังมองว่านี่ยังเป็นปัญหาอยู่ ผมก็พร้อมตรวจสอบ ผมเนี่ยจริงๆคิดจะตอบว่าคุณหมอโหวตให้อนุทินแต่ผมกลัวว่าถ้าบอกอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพรรคนั้นก็จะบอกว่าโอ้โหขนาดหมอว่าลงค์โหวตให้อนุทินเพราะฉะนั้นประชาชนไปโหวตอนุทินดีกว่าไหมผมกลัวจะไปอย่างนั้นไง ไม่ผม จะไปอย่างนั้นไง คือด้วยหลักการเราไม่รู้อะไรอนาคต คือบางครั้งผมเห็นนักการเมืองต่อให้ยคุณยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงงั้นผมไม่ผูกมัดตัวเองตรงนี้ แต่ผมก็มีจุดยืนของผมว่าทำไมผมปฏิเสธที่จะร่วมกับตรงนี้กับตรงนี้เพราะอะไรนี่คืออุดม อัน กา นี้ ร ผม ณ์ ถามคุณหมอในฐานะประชาชนนะครับแปลว่าคุณหมอไม่ติด เรื่องข้อหาประเภท เขากระโดงหรือหัวสวอะไรคุณหมอไม่ติดเรื่องนี้นะเพราะว่าบางคนจะโจมตีพรรคสีน้ำเงินเรื่องหัวสวเรื่องเขากระโดง คือผมคัดค้านการทุจริตอยู่แล้ว คือแล้วผมเห็นว่าการตรวจสอบการทุจริตผมมันไปไกลมากแล้วนะ ทั้งเขากระโดนทั้งหัวสว แล้วผมเห็นด้วยสนับสนุนด้วยว่าสวควรจะต้องมีการแก้ไข แต่ควรจะต้องมีการเปิดออกมาในรูปแบบเหมือนกับเป็นแก้รายประเด็นรายมาตราว่าสวรูปแบบใหม่มันจะเป็นควรจะเป็นแบบไหน โอเค เพราะว่ามันแฟร์กับประชาชน โอเค อืม ได้ แล้ว ครับ ผมย้ำเลยนะว่า ถ้าสมมุติว่าผมมีเสียงมากพอที่จะร่วมรัฐบาลกับใครก็ได้ แม้ในคอรมอด้วยกันเองผมก็จะตรวจสอบนะ โอเค ซึ่งคุณหมอวรงค์ก็หลายปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงชัดเจนนะฮะเรื่องของการปราบทุจริตคอร์รัปชันชัดเจนในประเด็นนี้นะคุณต้องปล่อยตัวอาจารย์วิโรจน์ ครับ อาจารย์ศิโรจน์แล้วนะครับ ครับ อันนี้คุณผู้ชมไปดูโหวตกันนิดนึงฮะคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามา 9,000 เกือบ 10,000 โหวตนะฮะคุณสนใจจะกาโหวตโนหรือไม่นะครับสนใจที่ 25%ไม่สนใจที่ 69%ไม่แน่ใจที่ 6%นะฮะขอบคุณทุกท่านสำหรับการโหวตเข้ามานะครับและขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับแล้วก็วันที่8ฮะอีกไม่กี่วันนะ11วันนะครับ คุณหมอวรงค์ครับอาจารย์ศิโรจน์ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็ถกไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับ